ที่กวางไปในฐานะตัวแทนทีมชาติไทยนะบอกมันเป็นยิ่งใหญ่จังวะมันทำให้เราแบบมั่นใจในสิ่งผิดๆอะครับอาการเดียวกับตอนนี้เป็นล็อกสตาร์ซินโดรมเลยก็จะเป็นเอียร์คัชเชอร์แล้วดูเหมือนจะเป็นฟู้ดคัชเชอร์ด้วย ถ้าตอบแบบไม่ดาราก็คงแต่ถ้าตอบแบบดาราก็คงสวัสดีครับคุณผู้ชมครับแขกรับเชิญของเทหน้าตักทอล์กของเราในวันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกหลักของทีม TNT Team Star นะฮะที่เราคงคุ้นเคยกันดีแล้วก็ล่าสุดต้นปีนี้เองนะฮะเขาเพิ่งคว้าแชมป์โป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์เป็นครั้งแรกในชีวิตจากรายการ APT Manila Classic ปี 2025 นะครับในรายการ Turbo Double Stack นะครับเขาเป็นเจ้าของสถิติ5 ITM และตอนนี้อยู่อันดับที่119ของ Thailand All Time Money List นะฮะนี่ยังไม่รวมถึงการที่เขาเป็นศิลปินที่คุณอาจจะคุ้นเคยดีอยู่แล้วเป็นเจ้าของเพลงฮิตมากมายนะครับแต่วันนี้เราจะคุยกับเขาในฐานะนักโป๊กเกอร์เต็มตัวฮะกวางศิริสินโชติวิจิตรสวัสดีครับสวัสดีครับป๋าสวัสดีครับสวัสดีคนดูด้วยนะครับโหแนะนำซะยืดยาวเลยนะครับบอกกวาง AB จบครับผม วันนี้เราคงเน้นไปที่เรื่องโป๊กเกอร์กันเป็นหลักนะเพราะว่าเรื่องชีวิตอะไรเงี้ยเราคุยกันไปแล้วในปาร์ตี้ทอล์กใครยังไม่ดูไปเปิดดูได้นะครับเราเซิร์ชหาดูนะฮะมีดาร์บงนาม่าอยู่ไม่น้อยทีเดียวในนั้นวันนี้เราคุยกันแบบสบายๆได้ครับเอาโป๊กเกอร์แล้วกันฮะเริ่มรู้จักโป๊กเกอร์เพราะอะไรเริ่มจากอะไรรู้จักครั้งแรกเลยนะครับผมก็คือเป็นแฟนเก่าของน้องสาวนานมากแล้วครับเป็นหลัก10 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็คือพี่คนนี้เขาเป็นเด็กจบนอกมาจากอเมริกาเขาก็คงแบบมีกิจกรรมเรื่องโป๊กเกอร์กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็มาอินโทรดิวให้ที่บ้านเล่นเป็น Family Game อะไรเงี้ยครับผมก็นั่นคือการที่ได้รู้จักครั้งแรกแล้วก็ไม่เข้าใจด้วยตอนนั้นคือรู้แค่กติกาแต่ว่าทำไมเขาต้องมาเลสใส่ทำไมเขาต้องมาเลสใส่อะไรเงี้ยแบบไพ่ยังไม่ออกเลยมันรู้ได้ยังไงวะอะไรเงี้ยคือตอนนั้นเราเล่นไม่เป็นอะไรเงี้ยก็คือแค่มั่วๆตามไปอะไรอย่างเงี้ยครับนั่นคือครั้งแรกที่ได้รู้จักกับโป๊กเกอร์ตอนที่พอจะเริ่มเล่นเป็นแล้วเนี่ยเรามองว่ามันสนุกยังไงมันมองเป็นเกมเป็นกีฬาหรือมันเป็นความท้าทายใหม่ๆคือที่กวางรู้สึกอินกับมันนะครับผมคือครั้งแรกเลยที่พอเล่นกันกับเป็นโฮมเกมที่บ้านเล่นกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอะไรเงี้ยครับผมเสร็จปุ๊บได้ไปเปิดเจอคลิปใน YouTube ว่ามันมีการเรียนการสอนเว้ยแสดงว่าไอกิจกรรมเนี้ยมันสามารถพัฒนาเก่งขึ้นได้คือไพ่อื่นเนี่ยมันไม่มีเทคนิคการเรียนการสอนไม่มีครับใช่ไหมใช่เมื่อก่อนปอกเด้งปอกเด้งมันไม่เห็นมีแบบสูตรเล่นยังไงให้มันเก่งขึ้นเลยหรือนักกีฬาปอกเด้งมืออาชีพอะไรเงี้ยไม่เคยเจออะไรเงี้ยครับผมก็มาเจอโป๊กเกอร์เนี่ยที่รู้สึกว่ามันเป็นเกมเป็นกีฬาที่เราพัฒนาสามารถเก่งขึ้นได้สามารถสู้กับคนอื่นได้ในแบบเลเวลที่มันเหมือนมันมีปั๊มแรงขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับก็เลยเริ่มอินกับมันนะครับซึ่งพอตอนเริ่มเรียนเนี่ยเอาอย่างในช่องที่ดูช่องแรกนี่จำได้ไหมมันช่องอะไรแล้วหลังจากนั้นเรียนยังไงเทหน้าตักนี่แหละครับช่องแรกเลยใช่ครับเข้าใจง่ายสุดตอนนั้นคือเป็นแบบพวกไฮไลท์ที่พี่เบลขอสนามเป็นคนพากใช่ไหมแล้วมันตลกมันขำดีอะไรเงี้ยแล้วก็คนที่บ้านก็ชอบดูด้วยมันคือเขาเล่นไม่เป็นแต่ว่าเขาดูแล้วมันสนุกอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มดูแล้วเฮ้ยโหมันเล่นกันอย่างนี้ขำดีตลกดีอะไรเงี้ยนึกอะไรไม่ออกเริ่มที่เทหน้าตักก่อนใช่เทหน้าตักดูง่ายสุดแล้วครับย่อยง่ายพอเสร็จปุ๊บเราเริ่มอยากพัฒนาคราวนี้เริ่มไปดูช่องที่มันเป็นแบบเป็นของเมืองนอกบ้างที่มันเป็นแบบเล่นยาวๆแล้วมีอธิบายว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ซึ่งอันนี้ก็ต้องมีพื้นฐานระดับหนึ่งไม่งั้นก็ดูไม่รู้เรื่องอยู่ดีไม่งั้นกวางว่ามันดูแล้วมันจะง่วงใช่ไหมใช่เพราะมันยาวมากแล้วมันเล่นอะไรของมัน strategy คืออะไรก็ดูไม่ออกใช่ครับแล้วก็เริ่มดูให้มันลึกขึ้นมีการวิเคราะห์แฮนด์มีการอะไรเงี้ยมากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้รู้สึกว่าต้องเอาจริงเอาจังกับมันคือด้วยนิสัยกวางครับนิสัยกวางคือแบบพอเราอินกับอะไรแล้วกวางจะรู้สึกว่ากวางอยากสุดทางนี้ว่ามันจะไปสุดได้แค่ไหนกันอะไรซึ่งทุกวันนี้ทำไมมันไม่สุดสักทีวะคุณได้แชมป์แล้วก็ยังไม่สุดอีกใช่ไหมยังไม่สุดครับไปต่อได้อีกมันยังมีให้เรียนรู้ยังมีให้แบบศึกษาอีกเยอะแยะมากมายเลยครับโอเคจากวันแรกที่เริ่มรู้จักนะฮะจนถึงวันนี้เอาแค่ถึงวันนี้ถ้าจะบอกกับคุณผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ยคุณอยากจะบอกว่าโป๊กเกอร์มันคืออะไรสำหรับกวางเนี่ยกวางมองว่ามันเป็นกีฬาเต็มตัวแล้วครับผมเพราะว่าที่พูดเสมอเลยคือมันมีการเก่งขึ้นได้นะครับมันมีการเรียนรู้ฝึกฝนให้พัฒนาขึ้นได้มีการจัดอันดับได้
นะเพราะนั้นมันเหมือนกีฬาแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็คือที่มันส่วนเสริมที่ทำให้รู้สึกว่าเหมือนกีฬาอีกก็คือเรื่องสมาธิร่างกายซึ่งตอนวันแข่งรถแข่งกีฬาอย่างอื่นมันก็ต้องมีฟังก์ชันพวกนี้ครบเหมือนกันกับการแข่งโป๊กเกอร์เลยอะไรเงี้ยครับผมอย่างแข่งรถเนี่ยวันไหนถ้าร่างกายไม่ดีต่อให้รถแรงแค่ไหนมันก็สู้เขาไม่ได้วันไหนที่นอนมาไม่เยอะสมองสติไม่ดีอะไรเงี้ยครับผมก็สู้เขาไม่ได้นะครับมันเหมือนกันกับโป๊กเกอร์เลยซึ่งอันนี้จริงนะคือบางคนอาจจะเข้าใจว่าเนี่ยอย่างแบบบางทีคุยกับคนที่เพิ่งเริ่มหัดเล่นอย่างเงี้ยเขาก็ยังมองว่าโอ้โหมันก็คือใช้ดวงนั่นแหละเข้าใจได้ครับอย่างที่กวางบอกป่าว่าเดย์วันที่กวางรู้จักจากพี่คนนู้นอะไรเงี้ยที่เขามาถึงเขาเลสด้วยไพ่อะไรก็ไม่รู้ที่มันแบบไพ่ยังไม่เปิดกันเลยอ่ะมันก็วัดดวงนี่หว่าอะไรเงี้ยซึ่งตอนหลังเราถึงมาเข้าใจว่าอ๋อมันมีทฤษฎีในการเล่นที่ทำไมไพ่นี้ถึงต้องทำการเรสที่พรีฟอปอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เริ่มพัฒนาเริ่มเข้าใจขึ้นเรื่อยๆแล้วอย่างสมาธิอย่างสุขภาพร่างกายมันเกี่ยวข้องอะไรกับการเล่นสำคัญมากครับคือวันที่เราพักผ่อนน้อยวันที่เรามีเรื่องอื่นกวนใจเราจะคิดอะไรที่มันซับซ้อนไม่ได้ มันจะคิดได้แค่1 ขั้น 2 ขั้นแต่ว่าบางทีในการแข่งขันเนี่ยเราต้องไปเจอกับโปรเจอกับคนแบบร้อยพ่อพันแม่อะไรเงี้ยบางทีมันต้องคิด 4-5 ขั้นไปล่วงหน้าอะไรเงี้ยครับผมสมองเราจะไม่สามารถคิดซับซ้อนอย่างนั้นได้บางทีแบบเปิดมาปุ๊บสมมุติเป็นพ็อกเก็ต7อย่างเงี้ยคือสมองมันจะสั่งว่าall in ไปเถอะ อย่างเงี้ยแทนที่เราจะต้องคิดว่าแบบคนนู้นมีอะไรคนนี้มีอะไรหรือเราจะทำยังไงกับไพ่นี้อะไรเงี้ยครับผมจึงไม่แปลกใจนะถ้าเกิดสมมุติว่าติดตามพวกประวัติของนักโป๊กเกอร์มืออาชีพเก่งๆนี่ส่วนใหญ่เวลาว่างนั่งสมาธิกันเกือบจะทุกคนเลยมีเป็นแบบนั่งสมาธิมีปรึกษาคุณหมอด้านจิตวิทยาอะไรพวกนี้ครับผมคือเรื่องสภาพจิตใจสำคัญมากนะโป๊กเกอร์มาถึงเรื่องของการเข้าสู่วงการจริงเราเข้าทัวร์นาเมนต์แรกนี่พร้อมกันเนี่ยปี 2022 ที่ฮานอยตอนนั้นคือ APT เวียดนามฮานอยปี 2022 นะฮะซึ่งสำหรับกวางแล้วเนี่ยเข้าไปรายการที่2มั้งหรือรายการแรกเลยน่าจะรายการที่2รายการแรกเหมือนไปเทตังทิ้งเฉยๆคล้ายๆกับไป orientation ไปลองดูว่าเขาอยู่กันยังไงนะในโต๊ะมารยาทเป็นยังไงแต่พอรายการที่2ปึ้งคุณอันดับ3เลยตอนนั้นเป็นยังไงบ้างฮะคือทัวร์แรกเนี่ยอาการแย่มากนะครับอาการในการที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยแย่มากคือ1เราไม่รู้มารยาทกติกาก็จะแบบโดนดีลเลอร์ดุบ่อยอะไรเงี้ยเอาออฟเทิร์นแบบข้ามตาหรืออะไรเงี้ยครับหรือว่าเลสจริงๆเขาต้องเลสคูณ2บางทีโยนไปอะไรเงี้ยคือเรางงๆอยู่แล้วก็อาการในการเล่นก็แย่มากคือมือสั่นแบบหยุดไม่ได้จริงๆเบรกไม่ได้จริงๆคือแบบไพ่ดีมือสั่นโอ้โหอาการออกใช่ครับคือพยายามเบรกตัวเองคือทำไม่ได้เลยตอนนั้นอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็แต่ตอนนั้นเนี่ยก็ประกอบกับว่าไพ่ฮิตด้วยแล้วก็คือเราอาจจะเป็นเพราะเรารู้ไม่เยอะเราเลยเล่นแบบsimple มากๆอะไรเงี้ยคือไม่ซับซ้อนติดก็เล่นเลยอะไรเงี้ยครับผมก็มันเลยทำให้เรามีโอกาสเข้าไปได้ลึกแต่ว่าข้อเสียที่วันนั้นเกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่าสติเราไม่พอคือพอเข้าถึงประมาณสัก6 ชั่วโมง7 ชั่วโมงหลังเนี่ยคือสมองเบลอแล้วไม่สามารถไม่รู้ซะด้วยซ้ำว่าตัวเองมีชิปเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับนับไม่ถูกแล้วครับเบลอแล้วตอนนั้นเนี่ย Final Table ก็คือได้นั่ง Feature Table ด้วยใช่ไหมก็คือแบบมันเป็นแบบโต๊ะที่แบบมีสายตาจับจ้องมันเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้นคือวันนั้นน่ะกวางไม่ได้ตื่นเต้นเพราะคนเยอะไม่ได้ตื่นเต้นเพราะขึ้นเวทีเพราะว่าเราในอาชีพเรามันเจอคนเยอะเจอเวทีอยู่แล้วอะไรครับแต่ว่าที่รู้สึกแย่เลยเนี่ยคือร่างกายไม่ไหวครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยต้องนั่งไปเกือบ10 ชั่วโมงตอนที่ขึ้นเวทีเนี่ยมันน่าจะสักประมาณ7 หรือ 8 ชั่วโมงแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็คืออย่างที่กวางบอกว่าสมองมันเบลอแล้วมันคิดไม่ออกแล้วว่านี่คืออะไรเรามีชิปเท่าไหร่ต้องทำอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับผมก็เล่นโมซัวๆแล้วอะไรเงี้ยครับตอนนั้นตอนไปทัวร์นาเมนต์นั้นตอนแรกเนี่ยเป้าหมายคืออะไรฮะเป้าหมายตอนนั้นคือแค่ขอว่าให้เข้าไปลึกๆหน่อยละกันแค่นั้นคือไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยครับคือเราเล่นแบบเพราะว่าอันนั้นเป็นครั้งแรกด้วยกติกาทัวร์นาเมนต์ก็ยังไม่รู้วิธีคิดแบบทัวร์นาเมนต์ก็ยังไม่รู้คือทริปนั้นเนี่ยได้พี่เต้โปรเต้ครับโปรเต้มาเป็นโค้ชให้อะไรเงี้ยผมก็เขาก็สอนนู่นสอนนี่สอนมาแล้วก็พยายามทำตามแล้วระหว่างที่เล่นเนี่ยก็จะมีโปรคนไทยเยอะแยะมากมายเดินวนเวียนมาแบบเฮ้ยพี่กวางอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็รับความรู้มาเยอะแยะอะไรเงี้ยตอนนั้นซึ่งประมวลผลไม่ค่อยไหวแล้วตอนนั้นแบบมันเยอะมากๆแล้ว
มันเลทเกมมากๆคือร่างกายมันล้ามากๆแล้วก็หลังจากนั้นกลับมาเลยได้รู้โอ้โหเรื่องร่างกายสำคัญมากสมมุติว่าถึงจุดนี้จะเล่าให้มือใหม่ที่อาจจะกำลังจะไปแข่งทัวร์นาเมนต์แรกในชีวิตเนี่ยมีอะไรจะบอกเขาไหมจากประสบการณ์ทัวร์นาเมนต์แรกของเราอันนี้กวางได้มาจากตอนสมัยเด็กๆกวางดูพวกมันจะมีรายการหลังข่าวที่เป็นสอนตีกอล์ฟครับกวางได้ยินประโยคนึงมาแล้วแบบมันจำอะไรประมาณนั้นแล้วจำติดหัวมาเลยคือการตั้งเป้าหมายในกีฬาอย่างนักกอล์ฟเขาจะไม่ได้ตั้งว่าเขาจะยิงไปที่หลุมเขาจะยิงไปวงรอบๆหลุมวิธีคิดเขาคือแบบเพื่อลดความกดดันตัวเองแล้วก็ให้พอสมองเรามันไม่กดดันสมองเราจะทำงานดีนะครับอย่างโป๊กเกอร์อย่างแข่งรถเองกวางก็จะคิดแบบนี้อย่างโป๊กเกอร์เองกวางก็จะคิดว่าขั้นแรกเราไปนั่งปุ๊บกวางขอแค่ ITM พอวิธีคิดนะครับแต่ว่าจริงๆเราตั้งใจจะไปไกลนั่นแหละแต่ว่าจุดมุ่งหมายเป็น ITM พอผ่าน ITM ปุ๊บจุดมุ่งหมายคือ Final Table เราจะคิดอย่างนี้กวางจะไม่ได้แบบว่าไปนั่งปุ๊บแล้วทริปนี้จะต้องได้ที่3จะได้ที่2จะได้แชมป์อะไรเงี้ยจะไม่คิดอย่างนั้นเพราะว่าพอคิดปุ๊บเนี่ยการที่เราต้องไปนั่งบนโต๊ะเป็นเกือบ10ชั่วโมงแล้วเรากดดันตัวเองขนาดนั้นยังไม่รวมสิ่งแวดล้อมข้างนอกที่กดดันเราอีกมันจะทำให้ตัวเราไม่ไหวก็คือเราตั้งเป้าแบบเอาแบบที่มันไม่โหดมากแล้วก็ค่อยๆขยับเป้าไปเรื่อยๆคือรักษาจิตใจเราให้มันอยู่ในสภาพที่แบบเฮลตี้หน่อยอะไรเงี้ยต้องเชื่อนะฮะเขาได้แชมป์มาแล้วแต่คราวนี้เนี่ยจริงๆต่อให้ไม่ได้แชมป์นะทัวร์แรกได้ที่3เนี่ยมันโหดมากเลยนะมันเป็นเรื่องน่าดีใจมากมันส่งผลให้กดดันตัวเองไหมเช่นทัวร์ต่อไปแย่แล้วถ้าไม่ได้ที่3นี่ถือว่าแย่ถือว่าไม่สำเร็จไม่ได้คิดเป็นเชิงกดดันครับคิดว่าเราเคยทำได้แล้วมันควรจะทำได้อีกนะอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันแต่ตอนแรกโป๊กเกอร์มันไม่ใช่เกมดวงใช่ไหมครับมันมีดวงแค่อยู่ 20% เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเข้าไปครั้งนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นไปได้ที่เราจะทำได้ใกล้เคียงเดิมอีกอะไรเงี้ยครับผมก็กลับมาศึกษาเพิ่มเติมทำยังไงให้การเล่นของเรามันคงที่ไม่แย่ลงไม่ดีขึ้นเนี่ยยังพอโอเคแต่ว่าอย่าให้มันแย่ลงอะไรเงี้ยหลายคนที่ดูเทรนนักตักเนี่ยก็จะเป็นนักโป๊กเกอร์มือใหม่กำลังหาข้อมูลอยู่ดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่านักโป๊กเกอร์มือใหม่จะงงเวลาเห็นตารางอีเวนต์ต่างๆเวลาไปทัวร์นาเมนต์โอ้มันเยอะมากมันแบบบางทีดูแล้วมันคืออะไรวะเนี่ยทุกวันนี้กวางดูยังปวดหัวอยู่ใช่ไหมมันแบบมันรายละเอียดมันเยอะใช่ครับถ้าจะพอจากประสบการณ์ที่เราก็ไปมาเนี่ย5 ITM แล้วเนี่ยนะฮะเลือกยังไงสมมุติเป็นมือใหม่วิธีเลือกดูตรงไหนเลือกอะไรวางว่า2แฟกเตอร์หลักที่ใช้ในการเลือกนะครับคือเงินและเวลาครับเงินหมายถึงว่าบัดเจ็ตเรามีเท่าไหร่นะครับแต่ละทัวร์เนี่ยใช้เงินไม่เท่ากันนะครับถึงแม้จะเป็นสมมติทัวร์ APT เองมันก็จะมีหลายอีเวนต์อยู่ในนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องไปถึงแล้วซื้อเมนอีเวนต์เท่านั้นเรามีบัดเจ็ตอยู่เท่าไหร่เราลองเลือกตามบัดเจ็ตก่อนคราวนี้พอตามบัดเจ็ตเสร็จปุ๊บเราต้องดูว่าเวลาที่เราจะบินไปอยู่ที่นู่นเนี่ยมีเวลาแค่ไหนใช่ไหมครับผมแต่ละอีเวนต์ใช้เวลาไม่เท่ากันบางอีเวนต์เนี่ยครึ่งวันจบบางอีเวนต์1วันจบบางอีเวนต์2วัน3วัน4วันก็ดูว่าเวลาที่เราอยู่ตรงนั้นไหวแค่ไหนนะครับส่วนมีมือใหม่หลายๆคนที่มาถามอะไรเงี้ยบอกผมกลัวผมไม่กล้าไปอะไรเงี้ยคือกวางจะบอกว่าที่ไปแข่งครับมันไม่ใช่แบบโอ้โหนั่งปุ๊บเจอโปรทั้งโต๊ะอะไรเงี้ยมันเป็นที่ที่เราสามารถไปลองได้ไปฝึกได้แล้วทุกครั้งผมเชื่อว่าทุกครั้งใครก็ตามเนี่ยที่ได้ไปลองเหยียบไปในทัวร์นาเมนต์แล้วเนี่ยกลับมาคุณจะเล่นดีขึ้นแบบไม่น่าเชื่อเลยเพราะคุณจะได้ความรู้จากเพลเยอร์อีกหลายๆคนทั้งที่โปรและไม่โปรเขามีวิธีคิดมีวิธีเล่นแบบใหม่ๆที่แบบมาทำให้ตัวเองพัฒนามากขึ้นได้นะครับเพราะนั้นลองเถอะไม่ต้องกลัวหรอกครับไปเล่นได้เลยไปเนี่ยจำเป็นต้องแข่งเมนอีเวนต์ไหมไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นเลยครับก็อย่างที่วางบอกถ้าเวลาได้บัดเจ็ตได้ลงแข่งเลยเพราะหลายคนเนี่ยเขาเห็นราคาค่าสมัครแมนอีเวนต์แล้วกลัว 30,000 40,000 บางทีอาจจะสุขโหมันเกินไปแต่จริงๆแล้วมันมีอีเวนต์เล็กๆแบบหลักพันครับหลักพันก็มีแล้วนอกจาก APT เองมันยังหลายๆประเทศที่เขามีจัดเป็น local tournament ไปลองได้ครับไต้หวันเวียดนามอย่างเงี้ยมีหลักพัน daily tournament ใช่1,000 เดียว 2,000 3,000 อย่างเงี้ยไปลองเล่นดูได้ครับคราวนี้พอมันมีราคาค่าสมัครแบบหลากหลายไม่ใช่หลักพันไปจนหลักหมื่นหรือว่าถ้าเป็นระดับพวกโปเต้เขาก็เล่นกันเป็นหลักแสนหลักล้านก็มีอย่างเงี้ยนะฮะแปลว่าถ้าภาษาโปรเขาเรียกว่า bank roll นะถ้าพูดกันแบบภาษาชาวบ้านคือต้องเตรียมเงินไปเท่าไหร่หรือว่าเราต้องจัดการกองทุนในการเอาไว้เล่นโป๊กเกอร์ยังไงคือ
ถ้าเรามองโป๊กเกอร์เป็นเหมือนธุรกิจหนึ่งอะครับผมคือการเราจะลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราจะต้องมีเงินทุนก่อนใช่ไหมครับคราวนี้พอเราเอาเงินทุนมาเล่นปุ๊บเนี่ยมันมีคำหนึ่งของภาษาโป๊กเกอร์เรียกว่า bankroll management คือการจัดการเงินทุนของเราเนี่ยคือเราไม่ใช่ว่าเรามีเงิน10,000เราเล่นมันให้หมด10,000ไปเลยอย่างเงี้ยวัดดวงเพราะฉะนั้นถ้าทำอย่างนั้นก็คือแบงก์โรมันก็จะแตกไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผมเขาก็เลยมีทฤษฎีแบงก์โรซึ่งก็มีไปศึกษามาอยู่ประมาณนึงอะไรเงี้ยครับผมก็คือทัวร์นาเมนต์เนี่ยเขาบอกว่าใช้ประมาณ 10-20% ของแบงก์โรของเราหมายความว่าสมมุติเราตั้งกองทุนไว้แล้วว่านี่คืองบประมาณในการเล่นโป๊กเกอร์ของเราสมมุติมี 100,000 บาทครับเวลาไปทัวร์นาเมนต์หนึ่งไม่ควรใช้เกิน 20-30% ใช่ครับเพราะว่า 2-30,000 เหตุผลของเขาคือเพราะว่าทัวร์นาเมนต์เนี่ยคนที่ได้เงินกลับมาคือผู้ชนะแค่ 14% ของผู้เล่นใช่ไหมครับคราวนี้การที่เราจะเข้าไปชนะทุกครั้งเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากเพราะนั้นถ้าเราเอาเงินไปลงกับตรงนั้นหมดเนี่ยโอกาสที่เราชนะมันกลับมามันค่อนข้างจะยากแล้วมันใช้เวลานานใช่ไหมครับคราวนี้แต่ว่าเหตุผลที่เขาให้ใช้ 10-20% เนี่ยคือเขาบอกว่าเมื่อเราฮิตชนะขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้แบงก์โรของเราขยายขึ้นทันทีขยายแบบขยายเยอะๆเลยอะไรเงี้ยครับผมส่วนเงินที่เหลือเนี่ยคือเขาจะให้ไปใช้เล่นในแคชเกมโอเคครับเพราะแคชเกมเนี่ยมันเงินมันจะโฟล์ถึงมันจะไม่เยอะแต่ว่ามันโฟล์เข้าออกนิดนึงเข้าออกอยู่อย่างนี้เรื่อยๆทำให้เราแบงก์โรเรามันค่อยๆขยายออกไปอย่างนี้ได้นะครับผมก็และอีกส่วนหนึ่งสำหรับโปรเนี่ยก็คือมันต้องเป็นส่วนกำไรก็คือจ่ายเป็นเงินเดือนให้เราอ๋อก็คือตัดออกมาจากแบงก์โรอีกทีไม่ใช่ว่าเอาทั้งแบงก์โรออกมาใช้ สมมุติว่ากำไรมา 10% 20% จะเอาออกมาจ่ายเงินเดือนเราเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับนี่คือวิธีคิดแบงก์โรของเขาส่วนใครจะทำได้หรือไม่ได้อันนี้ต้องเอาไปลองอะแดปเข้ากับตัวเองดูกวางทำได้ไหมกวางเพิ่งมาซีเรียสเรื่องแบงก์โรเนี่ยประมาณสักปลายปีที่แล้วครับเริ่มมาจดว่าเรามีเท่าไหร่เริ่มเอาออกมาใช้เท่าไหร่ได้อะไรเงี้ยครับซึ่งมันข้อดีสำหรับกวางเองนะครับมันทำให้เราระวังมากขึ้นในวันที่เฮ้ยมันเริ่มใกล้ตัวแดงแล้วเราจะต้องเปลี่ยนวิธีเล่นหรือว่าบางทีเราป่าเคยมีอาการอย่างนี้ครับคือบวกทิปในหัวคิดว่าเราบวกอยู่คิดว่าเรากำไรอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆเนี่ยโหมันลบไปเยอะแล้วเราเหมือนได้ใจไปโดยที่แบบมันไม่ควรจะใช่เพราะเราไม่ได้ทำบัญชีไว้ไม่ได้มีการจดขาเข้าขาออกใช่ซึ่งมันก็คือเหมือนระบบธุรกิจแหละซึ่งอันนี้จริงๆเมื่อกี้ที่บอกว่าทัวร์นาเมนต์เนี่ยใช้ 20% ของแบงก์โรนี่ make sense เหมือนกันเพราะว่าผมจำได้ว่าโปรเตนเคยบอกว่าค่าเฉลี่ยของนักโป๊กเกอร์มืออาชีพทั่วไปเนี่ยคือเขาลงสมัคร5อีเวนต์ ITM 1อีเวนต์นี่คือค่าเฉลี่ยซึ่งมันก็คือ 20% พอดีจึงแปลว่าถ้าเกิดคุณใช้มากกว่า 20% เนี่ยคุณกำลังทำเกินค่าเฉลี่ยแล้วคุณต้องเล่นเก่งกว่าค่าเฉลี่ยของโป๊กเกอร์โปรทั่วไปครับผมซึ่งถ้าคุณเก่งเบอร์นั้นก็ลองดูก็แล้วแต่ แต่ถ้าเอาแบบค่าเฉลี่ยก็คือ 20% มันก็เลยแปลว่าก่อนจะไปเล่นโป๊กเกอร์ถ้าจะให้ชัวร์เนี่ยพูดง่ายคือมันต้องเก็บเงินก่อนใช่ครับใช่ไหมเหมือนแบบเหมือนหยอดตังค์ใส่กระปุกมันเหมือนการทำธุรกิจหนึ่งครับถ้าเรามาตัวเปล่าๆเลยไปจับเสือมือเปล่าเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับเราก็ต้องเตรียมงบประมาณไว้สักก้อนหนึ่งว่าจะใช้เท่าไหร่แล้วไม่ใช่เงินที่ถ้าเราเสียก้อนนี้ไปแล้วเราจะเดือดร้อนทั้งชีวิตอะไรเงี้ยไม่ได้เขาต้องเรียกว่ามันคือเงินเย็นเงินนี้คือเตรียมเอาไว้เพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะใช่ครับแล้วก็ใช้อย่างมีระเบียบวินัยอย่าไปใช้เกินอย่าเอาออกมาโดยไม่มีระเบียบวินัยใช่ครับโอเคพูดง่ายฮะทำยากมากรายการโปรดปรานของกวางได้ยินมาว่า Turbo Double Stack ครับผมเริ่มจากอย่างนี้ก่อนกติกามันคืออะไรคำว่าพอมันมีคำว่า Turbo ปุ๊บแปลว่าstructure เวลาที่มันขึ้นแต่ละเลเวลมันจะสั้นลงนะครับจากเดิมที่อย่างพวกที่เป็นอีเวนต์ปกติอาจจะ25นาทีหรือ30นาทีในการขึ้น1เลเวลอะไรเงี้ยครับเทอร์โบอาจจะเหลือแค่15นาทีอะไรอย่างนี้นี่คือคำว่าเทอร์โบซึ่งการที่มันขึ้นเร็วมันส่งผลต่อ strategy การเล่นยังไงส่งผลครับก็คือเราไม่สามารถรอไพ่ได้นานขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบรายจะกินเราหมดใช่ถูกต้องครับผมแล้วก็ต่อมาก็คือคำว่า double stack ครับคำว่า double stack ความหมายคือปกติเนี่ยถ้าอีเวนต์อื่น stack เริ่มต้นจะประมาณ 15,000 ชิปอะไรประมาณนั้นประมาณ150อะไรประมาณนั้นครับ double stack ก็คือคูณ2ก็จะเป็น 30,000 ชิปอย่างนี้ครับผมก็จะทำให้มีเรียกว่ามีพื้นที่ให้ทดลอง strategy ได้หลากหลายขึ้นอย่างเงี้ยฮะกวางคิดว่าสาเหตุที่กวางถนัด
อ้ Turbo Double Stack เนี่ยครับผมเพราะว่าพอมันเป็นความ Double Stack ปุ๊บเนี่ยมันมีพื้นที่ให้เราเล่นท่าแปลกๆได้มันมีพื้นที่ให้เราลองบลัฟได้ลองแบบเล่นแรงบ้างเบาบ้างอะไรเงี้ยคือมันทำให้มันมีทริคหลายแบบในการเล่นได้ครับมันไม่ตึงมากพอเทียบกับอย่างอีเวนต์ธรรมดาที่มีแค่150บิ๊กไบเนี่ยคือเผลอแป๊บเดียวมันจะเป็นสถานะช็อตแหละใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างพอดับเบิลสแต็กเนี่ยกว่าเราจะไปถึงสถานะช็อตเนี่ยมันกว้างมากกว่าจะถึงนะครับ ในเกมแบบทัวร์นาเมนต์เนี่ยฮะแค่ไหนถึงเริ่มเรียกว่าช็อตแล้วในมุมมองกว้างของกวาง20บิ๊กครับโอเค20บิ๊กนี่พอแตะ20เมื่อไหร่เนี่ยกวางจะเปลี่ยนแผนในหัวเป็นช็อตสแต็กสตราเทจีแล้วโอเคก็คือจะเริ่มเล่นโพสต์ฟอร์มน้อยลงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะใช่ครับโอเคซึ่งผมว่าอันนี้ก็มันเวลายิ่งอยู่ในเกมแบบเทอร์โบเนี่ยเผลอแป๊บเดียวมัน20บิ๊กไบโดยไม่รู้ตัวบางทีเรานำอยู่เรารู้สึกว่าแบบโหเราจริงแบบเกิน average stack มาโดยตลอดใช่ครับเป็นบ่อยมากนะครับความคิดเนี้ยเมื่อก่อนพอรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองอยู่ above average แล้วเนี่ยคือแบบได้ใจเล่นแบบไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับผมพอเผลอหันมาแวบเดียวไปแล้วผมก็เสียนิสัยตรงนี้ไปจำเวลาเหลือสัก40-50เนี่ยแต่เผลอแป๊บเดียวคือพูดง่ายๆคือสมมติเราเล่นเกมพลาดไปแค่เกมเดียวใช่ครับพอเขาอัพไบรปึ้งเรากลับมาเหลือ20เลยทันทีโดยไม่รู้ตัวนะฮะโอเคคราวนี้พอถนัดเนี่ยมันแปลว่าอะไรฮะเราเล่นเกมนี้ได้ดีหรือว่ากวางรู้สึกว่าคือตอนแรกเนี่ยกวางก็ไม่ได้รู้ตัวครับว่าเราถนัดเกมไหนคือลงไปเรื่อยเลยลงหลายแบบมากลงเมนอีเวนต์ลงไฮเปอร์เทอร์โบลงเทอร์โบดับเบิลสแต็กลงฟิชเอาท์นะครับมันมีหลายแบบมากเลยครับลงไปเรื่อยเลยจนกระทั่งรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราเข้า ITM ไอ้ Turbo Double Stack บ่อยแล้วเริ่มรู้สึกว่าพอเราไปนั่งเล่นอ่ะเราไม่รู้สึกตัวเองไม่รู้สึกว่าเราเป็นแบบเป็นเศษผงธุลีในโต๊ะอะไรเงี้ยคือแบบมีตัวตนอยู่เรามีตัวตนเราคุมเกมได้เราอ่านออกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าอ๋อนี่แหละสงสัยมันจะเป็นทางถนัดเราซึ่งก็เลยทำให้มีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือได้อันดับ9 2 ครั้งติดเลยในอีเวนต์แบบนี้2 ครั้งติดคือใช่คืออันดับ9ก็คือได้เข้าไปอยู่ใน Final Table ถึงแม้จะตกคนแรกของ Final Table ก็ตามใช่ครับพอมันเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยอยากรู้ความรู้สึกนี้เหมือนกันฮะในอีเวนต์ประเภทเดียวกันติด Final Table 2 ครั้งติดแต่ตกคนแรกเลยของ Final Table เนี่ยมันรู้สึกดีหรือรู้สึกแย่หมายความว่าโห Final Table อีกแล้วหรือตก Final Table คนแรกอีกแล้วมันรู้สึกยังไงไม่ได้รู้สึกแย่ครับรู้สึกมันกลายเป็นว่ากวางได้กลับมาคิดว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นอย่างนั้นประจำเลยก็เลยได้เหตุผลว่าเพราะว่าเราเอาสแต็กเป็นช็อตสแต็กเข้าไปถึง Final Table ครับคราวนี้ก็เลยต้องกลับมาแก้ว่าทำไมเราถึงเป็นเข้า Final Table ด้วยช็อตสแต็กตลอดเลยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าตอนที่เข้า Final Table เนี่ย2 ครั้งที่แล้วเนี่ยก็คือเข้าไปด้วยแบบ5 Big Buy 7 Big Buy อะไรเงี้ยครับคือมันช็อตมากแล้วก็ไพ่ที่โดนเนี่ยก็คืออย่างอันก่อนหน้านี้ก็คือ Ace Jack สูตรซึ่งมันยังไงเราก็ต้อง all in มันกลายเป็นภาวะที่เราโดนบังคับ all in โดยปริยายอะไรเงี้ยครับผมก็กลับมาคิดว่าทำไมมันถึงเกิดอย่างนั้นแล้วจะแก้ยังไงไม่ให้มันเกิดอย่างนั้นอีกอะไรเงี้ยครับผมพอพูดถึงตรงนี้แล้วผมก็เป็นส่วนใหญ่แล้วก็คือพอเข้าไปแตะ Final Table แล้วมันจะช็อตอ่ะใช่ครับคล้ายๆกับอาการเรามันคือรอให้คนอื่นตกก่อนใช่ครับแล้วให้สุดเหลือเราแล้วเราก็ได้เข้าไปแต่จริงๆแล้วไม่ดีแต่มีครั้งหนึ่งฮะผมเข้าไปนี่ผมเชื่อว่าผมน่าจะเป็นอันดับ2ในบรรดาชิปลีดเดอร์อ่ะแล้วก็ตอนนั้นบับเบิลอ่ะเหลือ2โต๊ะแล้วผมคู่คิงมันก็ต้องแบบเขาเรสมาผมก็ต้องรีเลสใช่ไหมใช่ครับแล้วเขา all in อ่ะแต่ไอคน all in มันเป็นชิปลีดเดอร์อ่ะเป็นคุณคอไหมดีฟชนดีฟใช่ไหมครับดีฟชนดีฟคอไหมจังหวะนั้นคู่คิงอ่ะเป็นกวางวางคอใช่ป่ะผมก็คอไอ้โกก็ต้องคอครับผมก็คอเปิดมาเขาพ็อกเก็ตแจ็คเราก็เอาแล้วสบายซึ่งคิดถูกใช่ไหมก็แปลว่าเราตัดสินใจถูกฟลอปมาแจ็คตัวแรกเลยครับนั่นแหละตกเลยฮะคือพอเล่นทัวร์นาเมนต์เรื่อยๆครับมันจะมี mindset 2 แบบคือที่ได้ยินหลายๆคนเขาพูดมาก็คือว่าคุณจะเอาแชมป์หรือว่าคุณจะเอาเงินใช่ไหมครับพอ mindset ว่าเราเลือกทางที่เราจะเอาแชมป์แล้วเนี่ยคือยังไงก็ต้องขออย่างที่ป่าบอกอย่างที่ป่าทำถูกแล้วใช่ไหมครับแต่ถ้ามีอีก mindset หนึ่งว่าคุณจะเอาเงินรางวัล
ตอนนี้ เล่น บับเบิล เซฟ อยู่ต้องเซฟ ใช่เพราะว่ามันมีค่า ICM มีค่ามันนี่จำใช่ไหมครับเราอยู่เฉยๆบางทีเราได้เงินเยอะขึ้นซะด้วยซ้ำ ก็จริง ใช่ไหมครับก็อยู่ที่ว่าจะเลือกเดินทางไหน ปกติคุณเลือกทางไหน แชมป์ ใช่ แรกเอาเงิน โอเค แรก โอเคโอเค ๆสมัยก่อนแรกๆเนี่ยครับคือแบบโอ้กลัวเขาออินมาอยู่เฉยๆเดี๋ยวคนนั้นตกก็ได้เงินแล้วอะไรเงี้ยก็อยู่เฉยๆอะไรเงี้ยครับแต่พอมาเริ่มเล่นเริ่มรู้สึกว่าเป้าหมายเรามันสูงขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เลยเริ่มกล้าที่จะแบบลองวัดดูอะไรเงี้ยครับ ซึ่งนี่มันเกี่ยวกันมันไอ้ mindset แบบแรกอ่ะมันคือ mindset ที่อาจจะทำให้เราเข้าไปแล้วช็อตสแต็ก ใช่ครับ ใน final table ใช่ค แต่ รับ ไอ้ mindset แบบหลังก็คือ ถ้าไม่ตกรอบก็เข้าไปหนาเลย ใช่ครับ โอเคฮะแต่ส่วนใหญ่ตกรอบนะครับผม ด้วยความ mindset แบบนี้โอเคพอเริ่มลงทัวร์แบบจริงจังแล้วนะฮะตอนนี้แข่งมากี่ทัวร์เนี่ยจำได้ปะ จำนวนทัวร์ไม่แน่ใจครับ แต่ว่า โอเค ประมาณ2 ปีกว่าๆที่ไปเริ่มไปทัวร์ต่างประเทศ ก็ไปเรื่อยๆ ปีหนึง ใช่ หลาย ครับ ครั้งอย่างเงี้ย ใช่ครั นะ บ ตอนนี้เริ่มมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นไหมได้แชมป์ไปแล้วด้วยทีหนึ่ง ก็เป้าหมายกวางก็ยังเป็นเซตกว้างๆไว้อยู่นี่ครับก็คือขอให้ได้ Final Table บ่อยๆ ได้แชมป์มาบ้างอะไรเงี้ยเพิ่มสักถ้วย2 ถ้วยอะไรเงี้ยก็คงจะดีอะไรเงี้ยครับผมก็เพราะว่ามันทุกครั้งที่เราวินมาเนี่ยมันสร้างกำลังใจให้เราในการที่เราจะไปกลับมาไปศึกษาต่อไปเพิ่มพลังในการให้เราเล่นดีขึ้นอีกอะไรเงี้ยครับ แล้วเมื่อกี้ลืมถามไปก็คือคุณเล่นถนัดเทอร์โบนะฮะ ครับ มีเทคนิคอะไรที่จะแนะนำมีในการเล่นเกมลักษณะเทอร์โบโดยเฉพาะดับเบิลสแต็กด้วย คือของกวางอ่ะกวางว่าจริงๆกวางถนัดดับเบิลสแต็กครับไม่ได้ถนัด เทอร์โบไม่เทอร์โบไม่เกี่ยว ใช่ครับ ถนัด ดับ สแต็ก เบิล หนาๆ ใช่ครับคือพอเราเล่นดับเบิลสแต็กปุ๊บเนี่ยมันทำให้เราไม่ต้องเล่นไทยมาก โอเค ไทยก็คือแคบๆเลยเอ็ดคิง คือไม่ต้องเลือกไพ่เฉพาะไพ่พรีเมียมเข้าไปเล่น ใช่ครับแล้วมันทำให้เราสามารถทริกกี้ได้เราสามารถแบบบางทีเอาไพ่แปลกๆเข้าไปกินเขาได้อะไรเงี้ยครับมัน ซึ่งเข้าประจำฮะ ใช่ครับ ครับก็แล้วมันทำให้พอเราสามารถเล่นไพ่แปลกๆได้ปุ๊บเนี่ยทำให้อิมเมจบนโต๊ะเราเนี่ยคนเขาก็จะยำเกรงว่าเฮ้ยเอาอะไรเข้ามาวะแบบเขาต้องมียั้งไว้บ้าง เช่นแบบฟลอปมันดูไม่เหมือนไม่มีพิษมีภัยแต่ไม่แน่ เพราะพี่คนนี้เขาพร้อมเอาไพ่แปลกเข้ามาเล่น ใช่ครับมันทำให้คนบนโต๊ะเขาเกรงใจเรา โอเค ได้อะไรเงี้ย แปลว่าดับเบิลสแต็กก็คือเล่นกว้างขึ้นได้ วางขึ้นได้ครับไม่จำเป็นจะต้องรอแบบพรีเมียมตลอดเวลาอะไรครับ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเทอร์โบล่ะมันมีอะไรที่มันต้องเล่นต่างไปจากไม่เทอร์โบ เทอร์โบเนี่ยคือมันเร็วครับแล้วก็เทอร์โบเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะบังคับมีช็อตคล็อกมีช็อตคล็อกคราวนี้การปกติโดยปกติเลยครับคือกวางจะไม่ดูไพ่จนกว่าจะถึงแฮนด์เราใช่ไหมครับคือตามทฤษฎีมันคือว่า เพื่อจะได้ไม่โช ไม่ ว์ แส เท ดง ล อาการออกใช่ไหมครับคือเพราะไม่งั้นบางทีเราเปิดดูไพ่เอทแล้วเราตื่นเต้นเลยอะไรเงี้ยคนอื่นเขาเห็นอะไรเงี้ยก็แต่ว่าพอเป็นเทอร์โบดับเบิลสแต็กเนี่ยคือกวางดูไพ่ก่อน โอเค แต่ว่าด้วยการฝึกฝนว่าเราไม่แสดงออกอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าการที่กวางเลือกที่จะดูไพ่ก่อนเนี่ยทำให้กวางมีเวลาคิดว่าจะเอายังไงกับ2 ใบนี้จะทิ้งหรือจะยอมอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันมีช็อตคล็อกบางที่ให้30 วิบางที่ให้15 วิเวลามันค่อนข้างน้อย 15 วินี่คิดแทบไม่ทัน ใช่ครับแล้วก็พยายามอินเกมพอมันเป็นช็อตคล็อกสั้นๆปุ๊บเนี่ยจะไม่เล่นมือถือเล่นเกมเล่นอย่างอื่นเลยครับคือกวางจะอินเกมเพื่อที่ว่าระหว่างที่คนอื่นทำอะไรเนี่ยกวางจะได้คิดว่าจะทำยังไงกับมันต่อในเทิร์นหรือในริเวอร์นั่นคือที่มาของการมีสมาธิ ใช่ครับ ความพร้อมของร่างกายทุกอย่าง เพราะว่า ใช่ครับ อันนี้มันเท่ากับว่าเล่นตลอดเวลา ใช่ครับ ถึงแม้ว่าเราเผลอๆบางทีเราไม่มีไพ่เรายังต้องดูเลยว่าคนอื่นเล่นอะไร ต้องดูอาการ ใช่ไหมฮะ ใช่ครับ เพื่อศึกษาสไตล์เขา ใช่ครับ วันแรกที่ได้แชมป์อันนี้รู้สึกยังไงบ้างฮะ ถ้าใครได้เห็นคลิปวันนั้นอ่ะคือกวางยังงงอยู่เลยว่านี่จบแล้วเหรอ ครับเพราะว่าไอ้ช่วงที่เป็นเฮดอัพอะครับกวางว่าแค่ประมาณ2 หรือ 3 แฮนด์เนี่ยครับเร็วมากแป๊บเดียวคือเฮดอัพจบแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วยังงงอยู่เลยแชมป์แล้วเหรอ ตอนเทสซัมนี่คุณเป็นชิปลีดเดอร์หรือว่าเป็นคนตาม กวางเยอะกว่าเขาแค่บิ๊กเดียวครับ อ๋อคือสูสีมาก สูสีครับสูสี โอเค มากๆก็น่าจะคนละประมาณไม่เกิน 3-4 บิ๊กอะไรเงี้ยครับ อ๋อเพราะว่าแบบ ใช่ มันเหลือน้อยแล้วคือมัน ใช่ครับ ซัดกันอย่างเดียวออลอิน ใช่ครับ อย่างเดียวโอเค ใช่ก็คือแบบปุ๊บจบแล้วเหรออะไรเงี้ยแบบได้แชมป์แล้วเหรออะไรเงี้ยยังตกใจอยู่เลยนะครับประมาณสัก10 วิได้ถึงจะแบบเย่ได้แชมป์แล้วอะไรเงี้ยครับ ครับ แล้วตอนนั้นนี่คือภาพที่เห็นมันคืออะไรมันคือเอาละเว้ย
เลิกทุกอาชีพมาเป็น นักโป๊กเกอร์เต็มตัวหรือยังไงมันมีอะไรแวบอย่างนั้นเข้ามาไหมไอ้จริงๆที่คิดว่าจะเป็นโป๊กเกอร์อาชีพอะครับมันมีก่อนความคิดเนี่ยมันมีมาก่อนหน้านี้สักพักแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็คือวันที่ได้แชมป์อะครับก็คือแบบรู้สึกโล่งมากที่เรานั่งมาวันนั้นน่าจะ8 ชั่วโมงครึ่งครับ8 ชั่วโมงครึ่งจบแล้ว8 ชั่วโมงครึ่งในที่สุดก็สำเร็จแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ดีใจมากๆที่ความพยายามเราตั้ง2 ปีกว่าในที่สุดมันก็สำเร็จแล้วอะไรเงี้ยครับมีโทรบอกใครเป็นพิเศษไหมฮะเพราะคนโทรบอกพ่อครับบอกไลน์บอกคุณพ่อคุณแม่ว่าสำเร็จแล้วหลังจากที่พ่อบ่นเรื่องว่าเอาเวลาไปเล่นไพ่ตลอดเวลาที่บ้านสนับสนุนชอบเล่นอยู่แล้วที่บ้านสนับสนุนครับผมพ่อดีใจไหมก็ดีใจด้วยครับตัวเงินรางวัลเยอะไหมฮะตอนที่แข่งตอนนั้น207,000 บาทครับโอ้ 270,000 บาทค่าสมัครเท่าไหร่อ่ะค่าสมัครน่าจะ10,000ปลายๆครับอันนั้นก็ถือว่าทำให้แบงค์โลขยายอย่างรวดเร็วขึ้นมาทันทีใช่ครับแต่จริงๆวันนั้นน่ะที่ดีใจอ่ะไม่ได้ดีใจเรื่องตัวเงินเพราะว่าวันนั้นอย่างที่บอกพอเราอยู่ในทัวร์นาเมนต์นานมากๆแบบ8 ชั่วโมง10 ชั่วโมงเนี่ยสมองบางส่วนของเรามันหมดแรงไปแล้วมันล้าไปแล้ววางคิดไม่ออกซะด้วยซ้ำว่าตอนนั้นวันได้เงินเท่าไหร่ไม่รู้ว่าแค่ว่าได้แชมป์แล้วดีใจมากๆกับแชมป์มากกว่าตอนนั้นนะครับแล้วค่อยกลับมาคิดว่าสรุปได้เงินเท่าไหร่วะแล้วเรื่องการเป็นโป๊กเกอร์มืออาชีพเรื่องการเป็นโป๊กเกอร์มืออาชีพเนี่ยคือกวางคิดมาสักพักแล้วครับเพราะว่ากวางรู้สึกว่าเฮ้ยกวางทำได้ว่ะคือเราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องได้อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ดูจากพอเราเริ่มจดแบงก์โลเนี่ยเราเริ่มเห็นว่ากราฟมันเป็นยังไงมันมีวันที่มันลงก็มีอะไรเงี้ยครับผมก็แต่ว่าด้วยวิธีการ mindset ที่ดี discipline ที่ดีเนี่ยมันทำให้มันดูเป็นอาชีพได้จริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ศึกษาจากพี่ๆหลายๆคนที่เขาทำเป็นอาชีพแล้วอะไรเงี้ยครับผมทั้งคนที่เป็นคนไทยด้วยแล้วก็เป็นคนต่างชาติด้วยว่ามันเป็นไปได้แค่ไหนซึ่งฟังดูแล้วว่ามันค่อนข้างเป็นไปได้สูงนะครับแล้วก็คือด้วยพอเรามาเทียบกับอาชีพที่เราเป็นตอนเนี้ยอาชีพนักร้องนักแสดงอะไรเงี้ยครับก็กราฟมันก็ตามธรรมชาติอยู่แล้วอาชีพนี้กราฟมันค่อยๆเทลงอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าถ้ากวางก็นึกภาพว่าถ้าตอนกวางอายุ60กว่าหรือ70ขึ้นไปเล่นบนเวทีไม่น่าไหวว่ะนะครับแต่ว่าท่านคิดว่าถ้านั่งเล่นบนโต๊ะโป๊กเกอร์ไหวว่ะได้เรื่อยๆใช่ครับเดินไม่ไหวก็ใช้รถเข็นเอาใช่ครับซึ่งเห็นด้วยวางเห็นในทัวร์นาเมนต์มีคนเข็นรถเข็นมาใช่ก็คือดูเป็นไปได้เพราะนั้นก็เลยเริ่มคิดที่จะวางแผนว่าจะเป็นโป๊กเกอร์มืออาชีพยังไงได้บ้างในอนาคตอย่างเงี้ยครับน่าสนใจมากอีกก้าวหนึ่งก็คือการได้เป็นตัวแทนประเทศไทยนะฮะในนามทีมไทยทีมสตาร์ซึ่งเป็น1 ใน 4 คนนะฮะมีพี่ปุ่นสิทธาครับคุณท็อปแท็บคุณแม็กโฮเดมแล้วก็กวางแล้วนั้นไปแข่ง Global Poker League ที่ไต้หวันผมได้ยินคำว่าลีกมาอยู่ข้างท้ายมันวิธีแข่งมันต่างจากต่างมากเลยครับงงมากๆตอนเขาส่งเป็นใบกติกามาให้ดูอ่านยังไงก็อ่านไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรประมาณ3 หน้าได้ครับอ่านไม่เข้าใจว่ามันกติกาสรุปมันคืออะไรเพราะว่าที่งงเนี่ยคือ1คือเป็นลีกไม่ได้เป็นการจบแล้วจ่ายเงินมีการเก็บแต้มเก็บแต้มจากอะไรจากการแข่งจากการเก็บบัลตี้จากเพื่อนทั้ง4คนรวมกันคืองงมากๆตอนแรกครับตอนบินไปถึงแล้วถึงจะไปเข้าใจว่ามันคืออะไรงั้นช่วยอธิบายหน่อยแข่งเป็นทีมและเก็บแต้มเป็นลีกมันเป็นยังไงฮะสำหรับอีเวนต์นี้นะครับแข่งเป็นทีม4 คนนะครับมี4 เกมที่ต้องเล่นซึ่งกติกาไม่เหมือนกันครับ4 เกมที่ต้องเล่นคือ1คือno limit hold'em ก็คือเล่นเหมือนโป๊กเกอร์ธรรมดาปกติใช่ครับอันต่อไปคือ PLO 4ก็คือเล่น PLO 4 ใบโอเคครับอันต่อไปคือ mix game คือ2 อันแรกรวมกันคือเป็น no limit ด้วยเป็น PLO ด้วยเรามารวมกันยังไงในตาเดียวกันอย่างเงี้ยทุก8แฮนด์เปลี่ยนเกมสลับกติกาใช่ครับทุก8แฮนด์เปลี่ยนเกม8แฮนด์เปลี่ยนเกมแล้วก็เกมที่4คือ3 card หรือบางคนเรียกว่า Super Hold'em เป็นยังไงครับผมอันนี้Super Hold'em คือแจก3 ใบแทนที่จะ2ใช่ครับแล้ว3 ใบเนี้ยใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ต่างกับพีโลบังคับใช้2 ใบอันนี้คือใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้จะใช้ทั้ง3 ใบเลยก็ได้อันนี้ก็คือเหมือน no limit hold'em แค่เพิ่มจาก2 ใบเป็น3 ใบแต่ว่าไพ่มันก็มีโอกาสติดมากขึ้นแวร์เลียนมันจะแบบมหัศจรรย์มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้รับบรีฟนี้มาว่ามี4 เกมแค่นี้เราก็กังวลกันแล้วครับเพราะว่าแน่นอนปกติแต่ละคนเนี่ยก็คือคงถนัด no limit hold'em กันหมดแหละใช่ไหมครับคราวนี้ก็ในทีมก็จะมีพี่ปุ่นเป็นหัวหน้าทีมคุยกันว่าเอายังไงดีว่าบังเอิญพี่แม็กซ์
ถนัดพีโลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพี่แม็กรับพีโลไปเลยเต็มๆคราวนี้เหลือกวางกับท็อปแท็บจะไปลงไหนดีบังเอิญนี่ครับท็อปแท็บเคยเล่นซูเปอร์โฮเดมมาแล้วก็เลยรับซูเปอร์โฮเดมไปส่วนกวางพีโลเข้าใจกติกาพอเข้าใจวิธีเล่นแต่ว่าอาจจะไม่แข่งเรื่อง strategy มากก็เลยรับหน้าที่ mix game ไปครับพี่ปุ่นก็ลงตัวพอดีก็เลยไปแข่งกันคราวนี้วิธีแข่งครับก็คือทั้ง4คนเนี่ยจะแยกย้ายกันไปแข่งคนละโต๊ะคือ1วันเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2เซสชันครับเซสชันแรกเนี่ยก็คือจบที่เท่าไหร่จะได้แต้มเท่านั้นก็คือมารวมกันแต้มทั้ง4คนใช่ไหมครับคราวนี้ช่วงประมาณสักมันเริ่มเซสชัน2ประมาณเกือบเย็นๆประมาณนะครับก็ทั้งหมดเนี่ยมาแข่งกันใหม่กติกาก็เหมือนเดิมมี4แบบเหมือนเดิมแต่คราวนี้มีค่าหัวเพราะค่าหัวเนี่ยจะมีมูลค่าเพิ่มครับก็คราวนี้ต้องมาวางแผนกันว่าเราจะเล่นแบบตั้งใจเอาค่าหัวเลยเพื่อที่ได้แต้มแซงขึ้นไปเลยหรือว่าจะเล่นช้าๆเบาๆเพื่อที่ให้คนอื่นเขายิงตุ้มตามกันแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าแต้มทีมเราสูงแล้วเราอาจจะเล่นเซฟได้หน่อยใช่ครับแต่ถ้าเกิดแต้มเราน้อยนี่ต้องซัดแบบต้องพยายามแซงมันก็จะมีการวางแผนนอกเหนือจากการเล่นไพ่ขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยครับผมคราวนี้จบไอ้ทั้ง2เซสชันเนี่ยก็จะเหลือทีมที่ผ่านเข้าสู่ไฟนอลเดย์ครับผมคราวนี้ไฟนอลเดย์เขาจะเป็นเล่น no limit hold'em อย่างเดียวแต่ว่าช่วยกันเล่นทั้ง4คนคือเขาบังคับแค่ว่าเพลเยอร์4คนเนี่ยจะต้องเล่นอย่างน้อย1ชั่วโมงแปลว่าพอผ่าน1ชั่วโมงแรก4ชั่วโมงแรกไปแล้วเราสามารถส่งตัวตึงของเราลงไปเล่นได้ใช่โดยที่ทั้ง3คนเนี่ยเป็นคอนซัลท์ได้คอนซัลท์นี่คือนั่งอยู่ข้างหลังอย่างนี้เลยยืนปนเปลี่ยนอยู่แถวนั้นคือพูดได้เลยคุยได้เลยอย่างนี้เหรอฮะแต่เขาก็คงต้องมีวิธีพูดให้แบบเพื่อนไม่รู้อะไรเงี้ยครับให้ฝั่งตรงข้ามไม่รู้อะไรเงี้ยก็เป็นการแข่งขันที่กว่าจะเข้าใจกติกานี่โหมึนใช้ได้อยู่แต่ว่าสนุกดีครับเป็นอีกแบบหนึ่งแล้ววิธีการสมัครล่ะฮะทั้ง4คนก็เหมือนกับเสียค่าสมัครเป็น invitation ครับอันนี้ก็คือกีฬา 100% ใช่ครับแล้วก็ถ้าชนะมีเงินรางวัลให้ไหมมีเงินรางวัลโอเคพอเป็นอย่างนี้แล้วงั้นถ้างั้นต้องถามหน่อยนึงฮะว่าคือความรู้สึกของการเล่นโป๊กเกอร์ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ buy in เราต้อง buy เองใช่ครับดังนั้นเนี่ยเราจะเล่นอะไรเราก็ต้องคิดว่าเฮ้ยถ้าเราตกรอบเนี่ยถ้าเรารีบายเนี่ยมันเท่ากับต้องเสียเงินเพิ่มนะใช่ครับและพอเป็นอย่างนี้มันรู้สึกต่างไหมพอมันเป็น invitation เราไม่ต้อง buy in คือกวางไม่เคยคิดว่าการที่เราจะต้องเสียเงินน้อยหรือเสียเงินมากหรือมีคนสปอนเซอร์ให้เนี่ยจะมาทำให้เราคิดว่าเอ้ยโหเล่นแบบเล่นฟรีเล่นไปอย่างเงี้ยไม่เคยคิดแบบนั้นครับเพราะว่ากวางเสพติดความชนะมากกว่าตรงนั้นนะครับก็เลยวางก็เลยรู้สึกว่าทุกครั้งที่วางลงเล่นเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเงินเราเองหรือเงินสปอนเซอร์จะมากจะน้อยแค่ไหนเนี่ยก็คือต้องเต็มที่ทุกครั้งอะไรเงี้ยครับแล้วในการแข่งขันแบบลีกเงี้ยในแต่ละอีเวนท์ที่แต่ละคนไปลงเนี่ยมันเป็นฟรีสเอาท์ด้วยป่ะฮะมาถึงที่ลีกนี้ใช่ไหมครับเป็นใช่ครับเป็นฟรีสเอาท์ก็คือถ้าตกแล้วตกเลยก็คือชิปหมดก็ตกไปเลยแต้มก็ใช่ครับเหลวแหลกกันไปใช่ครับก็เลยได้เที่ยวไต้หวันเยอะหน่อยรอบนี้ เป็นยังไงฮะตกลงผลงาน10กว่าอะไรมั้งครับตำแหน่งได้ประมาณจบประมาณที่10กว่าครับก็ถือว่ามันจากทั้งหมดกี่ทีม24ทีมโอเคกลางตารางใช่ครับถือว่าอันดับพอๆกับแมนยูแต่ว่าก็ประสบการณ์ใหม่เพราะว่ามันเป็นวิธีเล่นแบบใหม่หมดเลยอะไรเงี้ยเกมที่เราไม่ถนัดกลายเป็นว่ากวางสนุกนะครับได้ลองกับเกมที่เราแบบโหพีโลเราไม่เคยแข่งขันพีโลมาก่อนเลยอะไรเงี้ยได้ลงไปลองเล่นว่าเจอคนเล่นพีโลแล้วอาการมันเป็นยังไงการคิดมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เวลาเกมพีโลมันมักจะอยู่ในเกมแบบกึ่งปาร์ตี้หน่อยไปเจอแบบพีโลที่เขาแข่งขันกันจริงๆนี่แล้วเขาก็เล่นกันแบบปาร์ตี้อย่างนั้นไหมฮะ AR Pot อะไรอย่างงี้เหมือนกันเลยนะกวางโชคดีนิดนึงตรงที่บังเอิญว่าโต๊ะกวางเนี่ยกวางคิดว่าน่าจะเป็นคนที่ประสบการณ์พีโลไม่ได้สูงมากเพราะว่าคนที่สูงมากน่าจะไปลงแข่งไอ้ตัวพีโลเพียวๆไปแล้วอะไรเงี้ยน่าจะเป็นคนที่ก้ำกึ่งเล่นเป็นแต่ว่าไม่ตึงมากอะไรเงี้ยก็ยังเล่นสนุกกันอยู่นะครับไม่ตึงมากขนาดนั้นแล้วความรู้สึกที่ลงแข่งขันโดยมีธงชาติไทยอยู่ที่หน้าอกล่ะมันมีความรู้สึกแบบเขิมเหมือนติดทีมชาติอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่าวันที่ทีมงานโทรมาชวนนะครับก็คือพี่กวางไปในฐานะตัวแทนทีมชาติไทยนะบอกมันยิ่งใหญ่จังวะก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่ได้พาธงชาติไทยไปถึงไต้หวันซึ่งอันนี้มันก็เราฟังทั้
ทั้งตัวกติกาเองทั้งรายละเอียดหลายๆอย่างเนี่ยมันค่อนข้างยืนยันว่ามันคือกีฬาจริงๆอันนี้คือกีฬา 100% แล้วก็วิธีคิดก็ต้องคิดเป็นแบบกีฬากัปตันทีมก็ต้องแนะนำ strategy ใช่ไหมซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากจริงๆตอนช่วงคัดตัวเนี่ยผมก็ไปแอบแข่งด้วยนะแต่ว่าไปไม่ถึงเวลาแข่งกับหลายประเทศในลีกระดับเอเชียแบบนี้นะฮะมันต่างจากไปเล่นแบบเป็นทัวร์นาเมนต์โดยทั่วไปยังไงวิธีกวางเห็นวิธีคิดของแต่ละประเทศเนี่ยแต่ละคนอาจจะมีแต่ละประเทศจะมีสไตล์ไม่เหมือนกันนะครับผมก็ยกตัวอย่างถ้าไปปะทะกับคนเวียดนามอย่างเงี้ยคนเวียดนามจะเล่นรุนแรงมากเล่นแบบสไตล์นักเลงมากๆอะไรเงี้ยครับผมคือแบบมาเหวี่ยงเหวี่ยงแพ้แล้วหัวร้อนแล้วแกล้งทำเหวี่ยงก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะเป็นสไตล์นั้นหน่อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าไปเจอกับนักแข่งญี่ปุ่นอย่างเงี้ยญี่ปุ่นจะเล่นเนี้ยบยิ้มใจดีเบาๆแต่ถ้าจะเล่นแรงคือแรงโคตรเลยแต่ว่าคือจะรู้สึกเฟรนลี่กับเขาอะไรเงี้ยครับก็จะมีแต่ละประเทศก็จะมีสไตล์แปลกๆไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็สนุกดีแล้วก็พอเราได้ไปเจอคนเยอะๆมากๆครับอย่างที่กวางเล่าไปฟังตอนแรกคือพอเราไปทัวร์นาเมนต์ปุ๊บเนี่ยเราจะได้วิธีคิดวิธีเล่นแปลกๆใหม่ๆแบบเฮ้ยมันมีวิธีนี้ด้วยเหรอวะมันมีวิธีคิดแบบนี้ด้วยเหรอหรือทำไมเขาถึงเล่นแบบนี้กับเราอะไรเงี้ยพอเรากลับมาหลังจากแฮนนั้นเราจะทำกันบ้านแล้วก็แบบอ๋อมันเล่นแบบนี้ได้ทำแบบนี้ได้อะไรเงี้ยครับใครที่เป็นชาติที่ถ้าในเอเชียด้วยกันเป็นชาติที่เรียกว่าน่ากลัวที่สุดแล้วกันถ้าต้องแข่งด้วยอินเดียกับเวียดนามโอ้อินเดียอินเดียกับเวียดนามครับความรู้สึกว่าเป็นชนชาติที่น่ากลัวในเวลาอยู่บนโต๊ะคำว่าน่ากลัวของคุณนี่คืออะไรคืออย่างเวียดนามอะครับเวียดนามเขาจะมีอย่างที่ความบอกคือมันเขาสไตล์เหมือนนักเลงหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งเราบางทีเราก็แบบเฮ้ยมันจะเอาเรื่องเราเปล่าวะโกรธเราจริงเปล่าวะโกรธจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรเงี้ยอย่างอินเดียเล่นแรงมากครับเล่นอินเดียถึง aggressive มากๆครับ aggressive แบบสมมุติว่าเราลงแค่100-200 all in 10,000อย่างเงี้ยอะไรวะอะไรเงี้ยคือแบบบางทีเขาก็มีวิธีเล่นสไตล์ของเขาเนี่ยครับซึ่งหวังว่า2ชาติเนี่ยถ้าเลี้ยงได้เลี้ยงดีกว่าครับผมแต่ว่าเวลาไปแข่งจริงมันก็เลือกไม่ได้ใช่ครับก็ขอให้จำไว้ว่า2ชาตินี้ aggressive มากครับใช่เพียงแต่ว่าอินเดียเขา aggressive บนเกมแต่เวียดนามนี่ดูเหมือนจะ aggressive นอกเกมด้วยใช่ไหมไม่รู้แยกไม่ออกจริงๆเพราะหน้าเขาก็ดุด้วยเวลาเขาเนื่องจากเขาอาจจะไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษด้วยพอเขาลุกจากโต๊ะเขาไม่คุยกับใครเลยเขาก็แบบหน้าตึงๆเลยเราก็ไม่รู้ว่าสรุปนั้นคือโกรธจริงหรือโกรธเล่นวะอะไรเงี้ยกลัวไปดักอยู่แถวทางเข้าความเป็นเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าวันนี้เราจะคุยเรื่องโป๊กเกอร์เป็นหลักนะเรื่องชีวิตของกวางเนี่ยไปดูในปาเต้ทอล์กแต่ว่าถ้าไปดูปาเต้ทอล์กแล้วนะฮะพอจะรู้นิสัยกวางแล้วกลับมาคุยต่อเนี่ยไอ้ลักษณะนิสัยแบบของกวางมันมีผลดีหรือผลเสียต่อการเอามาเล่นโป๊กเกอร์เช่นแบบเป็นคนเสพติดชัยชนะเล่นอะไรต้องเอาชนะให้ได้มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูงดีหรือไม่ดีต่อการเล่นโป๊กเกอร์กวางว่ามันมีอะไรคล้ายๆกันอย่างหนึ่งครับป่าคือโป๊กเกอร์เนี่ยกวางเคยผ่านจุดที่มันแบบโหเล่นอะไรก็วินว่ะเอาไพ่อะไรเข้ามาเล่นก็วินว่ะ7-5-4-7อะไรก็ไม่รู้แบบวินแบบมันทำให้เรา4-7มันยังเอามาเล่นเลยมันทำให้เราแบบมั่นใจในสิ่งผิดๆครับอาการเดียวกับตอนนี้เป็นล็อกสตาร์ซินโดรมเลยคือมั่นใจในสิ่งผิดๆอะไรเงี้ยครับมั่นใจเกินเหตุแล้วบังเอิญว่าเหตุการณ์ก็คล้ายๆกันอีกคือมีอยู่เดือนหนึ่งที่ภาษาโป๊กเกอร์เขาเรียกดาวสวิงนะครับเดือนหนึ่งปุ๊บวางโดนดาวสวิงแบบโอ้โหพินาศสันตโลมากๆอะไรเงี้ยคือแบบจดแบงค์โลอยู่ด้วยช่วงนั้นก็เลยเห็นว่าแบบโอ้โหกราฟดิ่งแบบพูดอย่างนี้เลยก็เลยกลับมาวันนั้นทอครับตอนจบสิ้นเดือนที่เราจดแบงค์โลเสร็จทอว่าแบบฉันทำอะไรผิดลงไปวะอะไรเงี้ยคือยังบ่นกับแฟนเลยบอกว่าหรือมันไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะทำต่อวะอะไรเงี้ยครับโชคดีเขาให้กำลังใจเขาก็บอกว่าลองคิดดีๆก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยกลับมาคิดว่าอ๋อมันเป็นเพราะเดือนก่อนหน้าเนี่ยพอกลับไปดูแบงค์โลเหมือนกันนี่ข้อดีของการจดแบงค์โลกลับไปดูแบงค์โลเดือนก่อนคือมันบวกแบบบวกน่าเกลียดมากอ่ะก็เลยรู้สึกว่าอ๋อมันเป็นเพราะเรามั่นใจเกินกับแบบอะไรมันก็วินได้ทั้งนั้นแหละ6-8-7-9อะไรเงี้ยแต่ว่าพอกลับมาคิดดีๆมันทำให้กวางเนี่ยลดอีโก้ตรงนั้นลงว่ากลับมาเล่นให้มันแบบอยู่ในเกมจริงๆเล่นแบบมีสติจริงๆไม่ใช่แบบว่าโหมั่นใจเกินเหตุอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็
มันเลยทำให้เดือนถัดมาของกวางเนี่ยมันคือเดือนที่กวางไปได้แชมป์อันนี้แล้วก็แบงค์โลกระโดดขึ้นไปเลยอะไรเงี้ยครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งนิสัยที่มันคล้ายคลึงกับที่กวางเป็นมาก่อนเลยครับคือเราปล่อยให้ตัวเองมั่นใจเกินที่มันควรจะเป็นอะไรเงี้ยครับเวลามั่นใจเกินเนี่ยข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะเอาไม่ค่อยเลือกไพ่เข้าไปเล่นไม่ค่อยเลือกไพ่ครับคอทั้งที่ไม่ควรคออะไรอย่างนี้ใช่คอทั้งไม่ควรคอครับอันนี้คือในช่วงที่มั่นใจเกินเหตุนะครับแล้วพอหลังจากที่เรามั่นใจเกินเหตุปุ๊บแล้วเราหัวทิ่มสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราเสียเซลล์เกินเหตุโอเคทิวใช่มันจะไอ้สองอย่างเนี้ยมั่นใจเกินเหตุกับเสียเซลล์เกินเหตุมันจะพาเราดิ่งน่าเกลียดมากเลยครับก็อย่างช่วงที่เสียความมั่นใจเกินเหตุเนี่ยอย่างเช่นไพ่ที่เราควรจะ3 bet อย่างเช่น Ace Queen สูตรเนี่ยครับไม่กล้ากลายเป็นไม่กล้า Queen ทีเบสไปแล้วไปเจอ King หรือเจอ Ace ตกทำไงนะอะไรเงี้ยกลายเป็นไม่กล้าหรือแบบ Ace King อย่างเงี้ยครับพอเข้าไปปุ๊บ flop วืดไม่มี Ace ไม่มี King เช็คพาสซีฟกลายเป็นเล่นพาสซีฟเขาเลยรู้เลยพอเล่นพาสซีฟปุ๊บก็โดนคนอื่นกระแทกเข้ามาคราวนี้มันก็เลยยิ่งเจ๊งยิ่งทำให้เราไม่มั่นใจว่าเฮ้ยโหเอสคิงเรายังแพ้เลยว่ะเอสควีนเรายังแพ้เลยว่ะทำยังไงดีเล่นไม่ได้เลยอะไรเงี้ยก็ตุบลงไปเลยจนกระทั่งมันตุบถึงจุดต่ำสุดแล้วเราถึงจะถอยกลับมาคิดว่าทบทวนว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำอะไรผิดลงไปแล้วถึงจะกลับมาได้นะครับเมื่อกี้นี่ก็เป็นอาการเดียวกันกับกองหน้าแมนยูคือยิงเท่าไหร่ก็ไม่เข้ามันก็จะเริ่มเสียเซลล์ใช่ลูกควรยิงก็ไม่ยิงอันนี้ลูกควรผ่านดันยิงลูกควรยิงแต่ครับเข้าใจใช่ครับอันนี้ผมจะเข้าใจดีเทปนี้ไปถึงทีมแมนยูได้ครับณวันนี้ถ้าให้เลือกสมมุติมีคนเดินมาต้องเลือกระหว่างดนตรีกับโป๊กเกอร์โอ้โหโคตรโหดเลือกอะไรครับถ้าเพื่อนๆคงรู้ทันทีเลยตอนนี้ ก็คืออาชีพดนตรีมันทิ้งไม่ได้จริงๆครับก็มันเป็นตัวตนของเราอะไรเงี้ยคงไม่ทิ้งแต่ว่าถ้าถามว่าตอนนี้เนี่ยอยากแบ่งสมองไปโฟกัสด้านไหนมากกว่ากันอะไรเงี้ยถ้าตอบแบบไม่ดาราก็คงโป๊กเกอร์ครับว้าวใช่ครับแต่ถ้าตอบแบบดาราก็คงดนตรีครับผมก็คือค่อนไปทางโป๊กเกอร์แล้วใช่ครับมันเป็นเพราะว่าอะไรฮะกวาง manage เวลาได้ลงตัวมั้งครับตอนนี้งานดนตรีกวางใช้เวลาของชีวิตกวางสักประมาณ 30-40% ได้ตอนนี้โดยที่ 30-40% เนี่ย effective คือสามารถผลิตผลงานได้สามารถผลิตรายได้ได้สามารถไปทัวร์คอนเสิร์ตได้ในปริมาณแค่ 30-40% เนี่ยในระดับที่กวางโอเคนะครับกวางก็เลยเหลือสมองอีก60หรือ 70% เนี่ยเพื่อที่จะเอามาทำกิจกรรมอย่างอื่นอย่างเช่นโป๊กเกอร์หรือดำน้ำอะไรเงี้ยได้ใช่ครับว่าลืมดำน้ำไปแล้วยังอยู่ครับ ทุกวันนี้เวลาเจอแฟนๆนะฮะตามท้องถนนเนี่ยเขาทักเรื่องโป๊กเกอร์หรือดนตรีมากกว่ากันยังดนตรีอยู่ยังสูสีอยู่สูสีครับเริ่มสูสีคราวนี้เริ่มจะมีแฟนคลับแบบทักมาเอ้ยพี่กวางผมติดตามพี่กวางทางเทน่าตักนะครับผมเห็นพี่กวางในทัวร์ APT อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เริ่มมีแฟนคลับสายนี้มาเพิ่มมากขึ้นเลยครับในขณะเดียวกันแล้วมีไหมแฟนเพลงของเราที่แบบทำไมพี่กวางไปเล่นไพ่อ่ะคือแบบทักด้วยความไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยกวางอาจจะโชคดีที่ว่าพอมันเป็นสายล็อกมั้งครับพอมันเป็นสายล็อกจะไม่ค่อยมีสายล็อกเขาเล่นกันอยู่แล้วครับ คือจะไม่ค่อยมีแฟนเพลงแบบที่แบบโลกสวยๆอะไรเงี้ยมาคือเขาจะเข้าใจอยู่แล้วว่านี่มันคืออะไรอะไรเงี้ยครับก็เลยจะไม่ค่อยมีสายที่มาทักด้านต่อต้านสักเท่าไหร่แล้วเคยเจอบนโต๊ะเดียวกันไหมเวลาไปแข่งทัวร์นาเมนต์อะไรอย่างเงี้ยแบบหมายถึงเป็นแฟนคลับมีครับโหประจำเลยครับเพราะว่าทัวร์นาเมนต์ที่เราไปแข่ง APT พวกนี้คนไทยครึ่งทัวร์แล้วอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องเจอคนไทยเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยก็จริงใช่ครับซึ่งพอเป็นคนไทยด้วยกันก็ต้องจำได้แหละว่าเราเป็นนักร้องนะฮะในแง่สไตล์การเล่นล่ะฮะคุณเป็นสายแบบเป็น GTO เป๊ะเป็น old school เป็นอะไรฮะวางว่าของวางเป็นมิกซ์ครับเป็นมิกซ์รวมกันครับแล้ววางเป็นเหมือนคาเมเลียนครับคือปรับเปลี่ยนกิ้งก่าเป็นปรับเปลี่ยนได้ตลอดทั้งเกมอะไรเงี้ยครับคือวางว่าการที่เราเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะมันทำให้เราตกเป็นเป้านิ่งครับเราสามารถโดนอ่านทะลุได้อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมิกซ์เกมดีกว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ในเกมได้อะไรเงี้ยโดยที่สมองเรายังควบคุมมันได้อยู่เลยครับบางทีบางคนปรับเปลี่ยนมากๆกลายเป็นสมองเละไปเลยอะไรเงี้ยครับก็อันนี้เรายังอยู่ในเกมอยู่ได้นะครับแล้ว
ทุกวันนี้มีผู้คนในวงการบันเทิง ครับ เล่นโป๊กเกอร์เยอะมาก ครับ จริง ๆ หลายคนเนี่ยแค่ยังไม่เปิดตัวออกมา หรืออาจจะยังไม่มีเวลาไปแข่งทัวร์นาเมนต์ ครับ แต่จริงๆแล้วเล่นเป็นอย่างเงี้ยมีคนไหนในวงการที่อยากเฮดอัพด้วยมากที่สุดเป็นการส่วนตัว พี่ปุ่นแล้วกัน เหรอ ยังไม่เคย อ๋อยัง เค ไม่ ย เคย เล่น เจอ บนโต๊ะด้วยกันครั้งหนึ่งครับ ตอน APT อ่าน นะครับผมก็รู้สึกว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวเหมือนกัน อ่า ด้วยท่าทางเขาด้วยความคิดเขาในความว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างจะน่ากลัวอยู่ ยังไม่เคยได้เฮดอัพกับเขา คุณมองสไตล์การเล่นพี่ปุ่นว่าเป็นยังไง เป็นสายไหน พี่ปุ่นเป็นโอสคูลที่เข้าใจ GTO เป็นอย่างดี อ่า ครับ แต่ก็เลือกที่จะเป็นโอ s คูลมากกว่า ใช่ครับ อ่า ใช่ครับหวังว่าเขาเล่นได้น่ากลัวมาก ไทยไหมเขาเป็นคนแบบนิดไหม ไม่ครับ อ่า เพราะว่าเขาไม่ไถแต่ว่าวิธีเล่นกวางว่าจุดเด่นของพี่ปุ่นคือ aggressive ในจุดที่ควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งน่ากลัวมาก จริงครับ ใช่ครับ เคยเจอมาแล้วครับ น่ากลัวมาก ครับผม และถ้าเกิดสมมุติว่ามีโอกาสได้จัดทีมเอง อ่ะ 4 คน คิดมาแล้วครับ เยี่ยมมาก คิดมาแล้วอันนี้ ครับ ก็ขอสมาชิกคนแรก4คนนี่คือรวมกวางด้วยใช่ไหมครับ ใช่สิใช่สิ โอเคคนสมาชิกคนแรกขอเป็นน้องฝนสนันทชัดแล้วกันครับ โอเคทำไม คนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นตัวดึงดูด eye catcher หลอกล่อก ล้องมาแน่ กล้องมาดูทีมเราแน่นะครับ โอเค แล้วก็ โอเค นอกจากนั้นวิธีเล่นของฝนเนี่ยฝนเป็นคนที่เล่น pre-flop เก่ง อืม เล่น อืม ในขณะที่ยังไม่มีใครเห็นไพ่เลยเนี่ยเก่ง อ่า ครับผมแล้วใจถึง โอเค เพราะคนที่เล่น pre-flop เก่งจำเป็นจะต้องใจถึง เพราะว่าเราเล่นโดยที่ไม่เห็นไพ่ใช่ไหมครับก็ค่อนข้างน่ากลัว1 คน ครับ นะครับ คนต่อไปเนี่ยขอเป็นพี่ชินวุฒิ เหรอครับ ชินวุฒิเป็นนักรบครับ จริงฮะ นักรบ จง ใครเล่นเผื่อเรามีเรื่องจะได้ คื ส่ อง ชินไป คือ บูก่อน อันนี้ผมเสริมด้วยฮะว่า มีฝนเนี่ยเป็น eye catcher แต่ว่าชินเนี่ยเป็น ear catcher ฮะ โอ้โหปวดหู เสียงมันจะดังมาก ปวดหูมากครับ ครับ ใคร อยู่ นั่งเล่นข้างๆชินเนี่ย ฝั่งตรงข้ามยังเห็นยังได้ยินหมด ควรพบแพทย์หลังจากการเล่นค โอ รับ เค ผมนะครับเพราะว่าหู ครับ จะพังมากๆนะครั ครับ บ ก็พี่ชินเนี่ยเป็นคนที่ดุดันมากๆนะครับพร้อมด่าเสมอ เป็นเครื่องจักรด่า โอเค นะครับไม่ว่าจะเป็นชนชาติใดเขาด่าได้หมดนะครับก็ เป็นตัวบู๊นี่ นอกจากจะเป็น ear catcher แล้วดูเหมือนจะเป็น food catcher ด้วย ด่าได้หมดจริงๆครับ โอเค แล้วก็คือเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างจะ aggressive อ่าน นะครับก็ถือว่าเป็นนักรบของทีม โอเค ใช่ครับ ครับ คนต่อไปเนี่ยขอเป็นพี่ปุ่นดีกว่าเราไปเทสอัพกับเขาแล้ว เรารู้แล้วเขาว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีออร่าในการแบบพอนั่งบนโต๊ะแล้วทุกคนต้องเกรงใจอะไร แล้ว เงี้ย ก็เป็นกัปตันทีมที่ ใช่ ดี ครับ ประสบการณ์เยอะใช่ไหม ใช่ครับก็คือพี่ปุ่นเนี่ยเป็นนักคิด อ่า คือเขากวางว่าเขามีวิธีคิดที่ซับซ้อนและคิดในภาพรวมกว้างๆได้นะครับอย่างตอนที่กวางไปแข่งทีมกับพี่ปุ่นเนี่ยคือกวางว่ากวางท็อปแท็บพี่แม็กเนี่ยคือจะคิดแต่เกมบนโต๊ะนี่แหละว่าฉันจะเล่นพีโลยังไงดีวะฉันจะเล่นซุปเปอร์โฮเดมยังไงดี แต่พี่ปุ่นจะเป็นคนที่เดินมาแล้วคิดว่าเฮ้ยเราทั้ง3คนเนี่ยจะต้องทำแต้มอย่างนี้โดยที่มันจะได้เอาแต้มไปรวมเป็นสู้กับทีมอื่นในภาพรวมได้อะไรเงี้ยครับก็คือพี่ปุ่นจะเป็นกัปตันทีมที่ดีดูภาพรวมได้เก่ง สมมติเนี่ย4 คนเนี้ยมีกวางพี่ปุ่น มีฝนมีชินเนี่ยไปแข่งลีกเนี้ย ครับ คุณจะแบ่งใครไปแข่งกติกาไหนฮะ ฝนน่าจะต้องไปไอ้นี่ครับซูเปอร์โฮเดม เหรอ ใช่ครับเพราะฝนเป็นคนที่กล้าเล่น ซูเปอร์โฮเดมนี่มันต้องแบบซัดกันตั้งแต่พรี ใช่ ฟอร์ มัน อย่างเงี้ยฮะ เพราะว่าเขาคือพอมันเปิดฟอร์ปุ๊บมันเป็นอะไรก็ได้แล้วอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะอันตรายแต่ฝนเนี่ยเป็นคนที่มั่นใจในการเล่นพรีฟอร์ค่อนข้างสูงนี่ครับ โอเค อย่างพี่ชินน่าจะไปพีโลครับ อ่า เพราะพี่ชินเนี่ยเขา aggressive ครับ ใครมาเล่นบ้าๆบอๆก็ด่าหมดเลย ครับ แล้วก็ โอเค ก็ค่อนข้างจะเพราะว่าพีโลเนี่ยคือเมื่อไพ่เราฮิตมันก็ต้องค่อนข้าง aggressive เหมือนกันเราจะไปปล่อยเหยาะแยะไม่ได้อะไรเงี้ยครับผมก็อย่างกวางก็คงจะเป็น mix game แล้วครับพี่ปุ่น เดิม โฮเดมใช่ครับ โอเคจากประสบการณ์ที่เล่นโป๊กเกอร์มาหลายปีแล้ว ครับ แฮนด์หรือเหตุการณ์บนโต๊ะที่จำไม่ลืมเลยฮะ ถ้าณวันนี้กวางคงต้องให้แฮนด์ที่ได้แชมป์ครับ โอเค จำขึ้นใจเลยถือว่ามันเป็นไพ่มันอาจจะไม่ได้เป็นแฮนด์ที่ซับซ้อนหรือว่ามหัศจรรย์อะไรมากเลยครับแต่มันเป็นแฮนด์ที่เราประทับใจว่าในที่สุดเราก็ทำได้ด้วยแฮนด์นี้พาเรามาถึงตรงนี้ได้อะไรเงี้ยครับผมก็คือเอท3ปะทะควีน9 ออฟสูตรหรือเปล่าฮะ ออฟสูตรทั้งคู่ครับ อ๋อโอเค กวางก็ออฟสูตรเขาก็ออฟสูตรนะครับ โอเค ผมก็
ถูก all in ถูกฝั่งเขา all in มาแล้วเราก็เปิดมาเอส3ไป let's go นะครับก็ฟลอปออกมาเอส6นะครับก็คือเขาเดทเลยทันทีแต่ในสมองเรายังไม่รู้เลยครับว่าเขาเดทแล้วอะไรเงี้ยยังเบลออยู่ครับก็เทิร์นตก6ซ้ำอีกตัวหนึ่งก็คือเรา complete full house ไปเลยก็คือจริงๆเขาเดทตั้งแต่ฟลอปแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นแฮนด์ที่จำไม่ลืมเลยประทับใจมากๆเลยครับแล้วก็ได้เอาไพ่เอส3ไปถ่ายรูปกับด้วยอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นแฮนด์ที่ประทับใจครับคู่แข่งนี่เป็นชาติเป็นมองโกเลียครับโอ้ชาติประหลาดด้วยโอ้ผมไม่เคยเจอเป็นมองโกเลียที่เขาเล่นโหดมากๆนะครับเขามาจากเจงกิสคานตอนที่เขาอยู่ไฟนอลเทเบิลเนี่ยพี่คนนี้เหลือแค่2บิ๊กบายนะครับตอนที่เข้ามาใน9คนสุดท้ายเหลือแค่2บิ๊กบายเล่นยังไงไม่รู้จนกระทั่งมาที่2เนี่ยครับใช่ครับเจงกิสคานเลยฮะแน่นอนเลยสายบู๊ครับไพ่โปรดที่ต้องเล่นทุกครั้ง อย่าให้ติดเชียวพูดตรงนี้แล้วเดี๋ยวคราวนี้ไปแข่งคนอื่นไม่ได้เลย 47 ครับมันคืออะไรฮะทำไมมันพิเศษยังไง 47เนี่ยมันมีเหตุการณ์ครั้งแรกเลยที่ทำความรู้จักกับ47นะครับผมก็คือตอนที่กวางเอา47ไปแคร็ก8ของชินโอเคแล้วชินมันก็โมโหมากโมโหเป็นใครก็โมโหครับพี่เล่นอะไรของพี่เนี่ยพี่เอา47มาแคร็ก8น่าเกลียดมากเลยก็โดนด่าตามสไตล์มันครับผมก็เลยได้เป็นการถือว่าเป็นการทำความรู้จักกับ47เป็นครั้งแรกครับหลังจากนั้นเนี่ยกวางก็เริ่มแบบเฮ้ยลองเอาเข้าไปเล่นๆดู47อะไรเงี้ยปรากฏว่ามันฮิตเวลามันติดอะครับมันติดแบบคนอื่นไม่รู้ตัวเพราะมันเป็น two gapper 4 5 6 7นะครับมันเป็น two gapper คราวนี้เวลามันติดสเตรทเนี่ยคนมักจะไม่ระวังตัวว่าโดนสเตรทแล้วนะครับก็เลยกลายเป็นไพ่ที่กวางรู้สึกว่าถ้ากวางอยู่ในตำแหน่งที่โอเคอยู่ในสแต็กที่โอเคจะแอบเอาเข้าไปเล่นบ้างเป็นไพ่ favorite ครับผมดังนั้นเวลาเห็นบนบอร์ดนะฮะมี3มี6มี5ระวังให้ระวังให้ดีอย่าประมาทเป็นอันขาดนะครับอีกเรื่องหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้าที่ใส่เป็นประจำอันนี้เป็นเสื้อนำโชคหรือเปล่าฮะเป็น collection TNT X Hold'em ปกติกวางไม่เป็นคนเชื่อเรื่องมูเตลูอะไรอย่างนี้เลยนะครับแต่บังเอิญไม่รู้เหตุการณ์อะไรมันเกิดขึ้นก็คือวันที่เข้า Final Table ครั้งแรกที่เป็น Turbo Double Stack ใส่เสื้อตัวนี้ของโฮเดมมันเป็นเสื้อยืดหรือเป็นฮูดดี้เป็นเสื้อยืดครับเสื้อยืดเลยเหมือนเสื้อบอลคล้ายๆเสื้อบอลอ๋อโอเคก็เป็นเสื้อตัวนี้ที่เข้าไปถ่ายรูปแชะเรียบร้อยที่ Final Table พอน่าจะอีกหลายๆเดือนถัดมาใช่ไหมครับก็ไปแข่งเหมือนเดิม Turbo Double Stack แล้วก็บังเอิญอันนั้นไม่ได้ตั้งใจใส่เสื้อตัวนี้ไปอีกแล้วก็เข้าที่จบที่9อีกเข้า Final Table อีกคราวนี้ทีมงานเลยทักบอกว่าเฮ้ยพี่กวางตัวนี้มันเสื้อนำโชคป่าววะอะไรเงี้ยก็เลยว่ะหรือว่าจะจริงก็เลยครั้งที่3ก็เลยตั้งใจคราวนี้ตั้งใจใส่เสื้อตัวนี้ไปเล่นอีกแล้วเป็นไงฮะแชมป์เลยคราวนี้เฮ้ยครับผมก็เลยเชื่อซะหน่อยก็ได้เรื่องมูเตลูอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นเสื้อนำโชคของกวางอะไรเงี้ยตอนนี้สมมุติเวลาจะเลือกใส่เสื้อตัวนี้ที่ครั้งต่อไปจะเลือกยังไงฮะเพราะว่าไปทัวร์นึงมันต้องอยู่หลายวันกวางลองใช้เสื้อตัวนี้กับอีเวนต์อื่นไม่เวิร์คครับอาจจะต้องเข้ากับ Turbo Double Stack ต้องใช่ครับถ้าวันไหนแข่ง Turbo Double Stack ต้องใส่เสื้อตัวนี้ใช่ครับขอให้สังเกตให้ดีแล้วกันนะฮะใครลง Turbo Double Stack ดูว่าบนโต๊ะคุณมีคุณกวางและเสื้อตัวนี้อยู่หรือเปล่าให้ระวัง47เข้าไว้นะครับด้วยและให้ระวัง47ด้วยก็ถ้างั้นเราข้ามไปเรื่องกินเพราะเวลาไปแข่งทัวร์บางทีก็พาเมื่อกี้พูดถึงแฟนนะฮะคุณเพลงพาไปด้วยแล้วเห็นว่าคุณเพลงเป็นคนเป็นนักกินเหรอฮะเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารครับผมเขาก็เลยเชี่ยวชาญเรื่องนี้ใช่ครับมีร้านไหนแนะนำเวลาไปแข่งไม่ว่าจะเป็นที่ไหนบ้างไต้หวันมะนิลาเกาหลีก็จริงๆแต่ละประเทศก็จะมีร้านอาหารเด็ดๆเยอะแยะนะครับอย่างไต้หวันเนี่ยล่าสุดเพิ่งไปเจอร้านหม้อไฟร้านหนึ่งซึ่งไต้หวันเนี่ยเขาดังฮอตพอตอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่บังเอิญว่าไปเจอเดินมั่วครับไปเจอฮอตพอตอยู่ร้านหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ที่แข่งชื่อเป็นภาษาจีนอ่านไม่ออกครับมันคืออะไรแล้วก็ถ่ายรูปวางก็ถ่ายรูปร้านไว้เดี๋ยวถ้าใครอยากได้เดี๋ยววางส่งให้เดี๋ยวเราอินเสิร์ตให้ดูฮะครับนั้นถ่ายรูปไว้ว่ามันเพราะว่าอ่านไม่ออกว่ามันคือร้านอะไรแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนๆในแก๊งบอกว่ากวางอยู่ร้านนี้นะใครแข่งเสร็จแล้วมากินได้ครับผมเพลงก็พอปรากฏว่ากินแล้วอร่อย
เพลงเขาก็เลยส่งไอ้รูปร้านเนี้ยไปให้เพื่อนเขาที่เป็นไต้หวันเขามีเพื่อนที่ไต้หวันอยู่ใช่ไหมครับเพื่อนบอกเฮ้ยยูไปเจอร้านนี้ได้ไงร้านนี้ร้านดังมากนะสำหรับโลคอลเนี่ยคือแบบใช่ร้านที่คุณลุงพูดเยอะๆไหมอะไรเงี้ยบอกใช่คือมันเป็นเจ้าของร้านเขาจะมาพูดมาคุยแบบเอ้ยยูไทยแลนด์เหรอถ่ายรูปหน่อยอะไรเงี้ยครับจะพูดเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นร้านเด็ดเดี๋ยวส่งไปให้กับทีมงานเทนตักขึ้นรูปแล้วกันครับมันอร่อยยังไงฮะซุปมันเหรอหรือซุปด้วยครับเนื้อดีมากเนื้ออร่อยมากราคาไม่แพงเลยเทียบกับร้านอื่นๆในเมืองอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็จะมีพวกคือไต้หวันเขาจะมีฮอตพอตเขาจะมีอย่างหนึ่งที่แปลกมันคล้ายๆปลาท่องโกแต่ว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไรแข็งๆเหมือนปลาท่องโกแล้วก็จุ่มน้ำอันนี้เพื่อนเขาสอนว่าจุ่มไปเลยนับ1 2 3 4 5เราขึ้นเลยอะไรเงี้ยครับมีเดียมแรใช่ครับดีแล้วมันจะกรอบๆนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะใช่ครับอร่อยดีนั่นคือไต้หวันนะไต้หวันฮานอยล่ะหรือประเทศอื่นล่ะฮานอยเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อใช่ไหมมีอันนั้นความจำไม่ได้ว่าสักคนในทีมเราเนี่ยพาไปนะครับก็จะเป็นมันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อทรงคล้ายๆเฝอนะครับก็หรือว่าเขาเรียกว่าเฝอวางไม่แน่ใจก็อันนั้นอร่อยนะครับอย่างอื่นค่อนข้างกินยากสำหรับกวางอยู่เหมือนกันที่ฮานอยก็อาหารที่จำได้น่าจะอันนี้แหละครับเป็นถ้าฮานอยเนี่ยสิ่งที่ประทับใจคือกาแฟครับกาแฟเวียดนามกาแฟแปลกมากมีใส่ไข่อะไรใส่ไข่ใส่มะพร้าวใส่อะไรก็ไม่รู้สารพัดก็ลองกินไปเรื่อยๆได้หลายๆแบบอะไรเงี้ยครับก็เป็นสิ่งที่ควรไปลองที่ฮานอยแต่ก็อาจจะเหมาะกับคนที่กินกาแฟหวานหน่อยนะเพราะกาแฟที่นู่นมันจะค่อนข้างหวานกวางปกติกวางกินกาแฟค่อนข้างขมกาแฟแบบกาแฟซีเรียสอะครับแต่ว่าที่ไปเนี่ยไปกินเนี่ยก็คือเปิดใจว่าเฮ้ยมันเป็นของประเทศเขาของแปลกเนี่ยลองกินดูมันก็อร่อยดีใช่ครับหรือว่าก็คือมีไต้หวันกับฮานอยมีประเทศอื่นที่ร้านเด็ดอีกไหมความเคยไปแข่งที่ไหนอีกเกนติ้งผมที่เกนติ้งเนี่ยผมจะจำร้านฮอตพอตร้านหนึ่งได้ที่มันอร่อยมากเหมือนกันใช่ที่มันอยู่แต่ว่าแบบเหมือนทานที่มันจะเป็นซุปมันจะเป็นคลุกคลิกเหมือนเอาอะไรมาผัดแล้วเราก็เอาเนื้อไปจุ่มใช่ไหมใช่ครับร้านนั้นถือว่าดีครับซึ่งเกนติ้งเนี่ยช้อยเลือกเราอาจจะไม่ค่อยเยอะขนาดเพราะเราต้องนั่งกินกันในเกนติ้งทั้งหมดใช่ครับไม่ค่อยได้มีโอกาสออกไปข้างนอกเลยก็จะอยู่แต่ข้างในถ้าสมมุติไม่นับเฉพาะเรื่องกินเอาแบบภาพรวมชอบทัวร์นาเมนต์ที่ประเทศไหนจัดมากที่สุดไต้หวันครับโอเคมันดียังไงคือไต้หวันเนี่ยเป็นเวนิวที่เขาจัดมันค่อนข้างอยู่ในจุดที่เราสามารถเดินทางไปกินไปเที่ยวไปดูไซต์ซีอิ้งไปดูอะไรเงี้ยได้หลายแบบแล้วก็ที่พักดีคนในประเทศค่อนข้างเฟรนลี่คือเราทำอะไรพลาดหรือทำอะไรเดอแล้วไม่มีการด่าเขาก็จะแบบช่วยสอนช่วยแบบยูสั่งแบบนี้ยูกินแบบนี้อะไรเงี้ยได้ค่อนข้างจะเฟรนลี่ครับผมก็ถือว่าเป็นน่าจะเป็นประเทศที่กวางชอบที่สุดที่ไปมาก็เห็นด้วยนะถ้าเวลาใครถามว่าไปทัวร์นาเมนต์แรกในชีวิตไปที่ไหนดีผมว่าไปที่ไทเปเนี่ยค่อนข้างจะไม่เยอะค่าเงินก็เข้าใจง่ายไม่ต้องคูณอะไรมากแล้วก็ค่าใช้จ่ายไม่แพงใช่ครับเป้าหมายต่อไปในโป๊กเกอร์คืออะไรครับท็อป 10 ของไทยแลนด์หรือแชมป์เมนอีเวนต์หรือสำหรับกวางตอนนี้เป้าหมายคือเป็น professional poker ความหมายของ professional poker คือสามารถอยู่เลี้ยงชีพจากอาชีพนี้ได้นี่น่าจะเป็นเป้าหมายของกวางเคยได้คุยกับคนที่เป็นโปรจริงๆจังๆไหมว่ามันยังไม่ได้คุยแบบนั่งคุยกันซีเรียสว่าเขาทำยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่ากวางศึกษาจากที่เขาให้สัมภาษณ์ศึกษาจากที่พวกโปรฝรั่งเขาทำกันยังไงอะไรเงี้ยครับว่าเขาอยู่รอดด้วยอาชีพนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยครับใกล้หรือยังใกล้ถึงวันนั้นหรือยังครับโอเคน่าจะสักครึ่งทางแล้วถ้าจะเป็นโปรเนี่ยจะเป็นเพราะเนี่ยข่าวคราวเรื่องการจัดทัวร์นาเมนต์ในเมืองไทยมันก็เริ่มหนาหูขึ้นเรื่อยๆนะจะเป็นโปรในเมืองไทยหรือจะไปเป็นโปรที่ต่างประเทศถ้าเมืองไทยอนุญาตให้เป็นแล้วก็โอเคแปลว่าถ้าตอนนี้ก็ต้องเป็นโปรเมืองนอกไปก่อนต้องไปเป็นโปรเมืองนอกตอนผมไปแข่ง WSOP นี่คือแบบรู้สึกได้เลยว่าแบบโปรเขาเยอะจริงๆใช่ครับคือคำว่าโปรนี่หมายถึงว่าไม่ใช่แบบซูเปอร์สตาร์นะแต่คือคนที่ประกอบอาชีพด้วยการเป็นนักเล่นโป๊กเกอร์เนี่ยเยอะมากจนรู้สึกว่าคือถ้าบรรยากาศมันเป็นอย่างนั้นก็เข้าใจได้อาจจะทำให้เนี่ยคนอย่างกวางอาจจะตัดสินใจทันทีเลยว่าเลิกทำอย่างอื่นไปเลยครับซึ่งมีความว่ามีหลายๆคนที่เขาทำได้แล้วที่เขาสามารถอยู่ได้ด้วยอาชีพนี้ได้แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วกวางมีแพลนจะไป WSOP บ้างไหม
เพิ่งคุยกับเพลงเองครับว่าทำยังไงเราถึงจะได้ไปนะก็ก่อนอื่นก็คงต้องปั้นแบงก์โรให้มันแข็งแรงก่อนครับเพราะว่าน่าจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงในการไปในการดูแลตัวเองให้อยู่ที่นู่นได้ในการที่จะเอาเงินเท่าไหร่ไปลงรายการได้น่าจะใช้เงินเยอะหาโชว์แถวไม่รับค่าตัวขอรับเป็นค่าใบอินอะไรอย่างนั้นน่ะอะไรอย่างนั้นน่ะนะฮะดูเป็นไปได้ขอให้โชคดีถ้ามีโอกาสคงไม่พลาดครับถ้ามีโอกาสคงต้องไปลองครับแล้วบทบาทของการเป็นนักดนตรีกับโป๊กเกอร์ตอนนี้คิดว่าในระยะยาวจะบาลานซ์2ด้านนี้ยังไงนักดนตรีครับวางก็คงทำให้มันถึงที่สุดเท่าที่มันทำได้นะครับผมก็แต่อย่างที่วางบอกว่าพอเราอายุ60-70เงี้ยวางคงขึ้นไปกระโดดโลดเต้นบนเวทีรุนแรงขนาดนั้นไม่น่าจะได้นะครับก็อาจจะต้องดูตำแหน่งอื่นในการอยู่ในวงการดนตรีอย่างเช่นแบบเป็นเบื้องหลังหรือเปล่าเป็นผู้จัดหรือเปล่าเป็นอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าค่อนข้างจะเป็นไปได้ในทางนั้นครับผมแล้วก็ทางด้านโป๊กเกอร์เนี่ยกราฟมันคงควรจะขึ้นไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่ามันน่าจะสวนทางกันกับอาชีพดนตรีนะครับปีนี้ตั้งใจแข่งกี่ทัวร์นาเมนต์ฮะทางเทน่าตักส่งมา6รายการ APT ครับพูดไว้ตั้งแต่ต้นปีว่าผมไปหมดครับครับผมครับน่าอิจฉามากเลยอยากไปหมดบ้างครับตอนนี้มีโปรเจกต์อะไรให้แฟนๆติดตามบ้างครับไม่ว่าจะด้านดำน้ำด้านเพลงด้านโป๊กเกอร์ก็ด้านดนตรีครับดนตรีตอนนี้เนี่ยมีเพลงใหม่ทำกับพี่ๆทีมแมงโก้อยู่นะครับผมก็น่าจะได้ฟังกันสักประมาณปลายปีนะครับกับ Genie Record เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ทางเรื่องทัวร์คอนเสิร์ตยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับไม่ได้เลิกยังไม่ได้เลิกดนตรีนะครับยังอยู่ยังเล่นอยู่ครับผมแล้วก็ทางด้านดำน้ำครับโรงเรียนก็ยังเปิดสอนนะครับโดยครูกวางเองนะครับผมแล้วตอนนี้มีครูผู้ช่วยเพิ่มด้วยเพราะว่าครูกวางต้องไปเล่นโป๊กเกอร์ก็จะมีครูผู้ช่วยแต่ว่าหลักๆก็จะเป็นคนควบคุมหลักสูตรการสอนอยู่ก็จะเป็นกวางนะครับก็ฝากติดตามนะครับทาง Rocker Diver นะครับแล้วก็ทางโป๊กเกอร์นะครับปีนี้เนี่ย APT 6 สนามน่าจะไปครบทุกอันนะครับผมก็ฝากติดตามผลงานของกวางแล้วก็ทีมสตาร์ด้วยนะครับโอ้โหมีแบบคอร์สแบบเรียนโป๊กเกอร์และเรียนดำน้ำควบกันไหมฮะสอนทั้ง2 อย่างมีคนถามนะครับทำเป็นเล่นไปจริงๆแบบว่าจริงแล้วก็น่าสนใจนะก็แนะนำได้ครับคือกวางไม่รู้สึกว่ากวางสามารถเป็นอินสตรัคเตอร์สอนโป๊กเกอร์ได้นะตอนนี้แต่ว่าให้คำแนะนำช่วยวิเคราะห์ช่วยกันคุยวิเคราะห์แฮนด์อะไรเงี้ยช่วยได้ครับผมโอเควันนี้ก็น่าจะได้ประสบการณ์ที่น่าสนใจจากกวางไปนะฮะอย่างน้อยก็เราก็จะได้รู้แล้วว่าเจอกวางเมื่อไหร่อย่างแรกเช็คก่อนคุณอยู่ใน Turbo Double Stack ไหม2เขาใส่เสื้อเทน่าตัก X Hold'em หรือเปล่า3ระวัง 47 ส่วนใครที่สนใจเรื่องโป๊กเกอร์นะครับเริ่มต้นที่เทน่าตักนะฮะเห็นไหมฮะคุณกวางเริ่มต้นที่เทน่าตักแล้ววันนี้นี่เขาเป็นเจ้าของสิงโตตัวเล็กนี้ไปแล้ว1ตัวเรียบร้อยนะฮะคนต่อไปอาจจะเป็นคุณผู้ชมก็ได้นะครับติดตามทางเทน่าตักได้ทุกช่องทางสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณกวางด้วยครับขอบคุณครับ